สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับอีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่คูหาเลือกตั้งแล้วนะฮะในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะฮะโค้งสุดท้ายสุดจริงๆดุเดือดร้อนแรงนะครับการเมืองก็มีการสาดโคลนบูลลี่กันกระหน่ำนะฮะบนเวทีปราศัยแบบไม่เกรงใจใครเลยทีเดียวแล้วก็มีบางพรรคนะฮะที่จะต้องถูกจับตาเฝ้ามองนะเพราะว่ามีบางคนผู้สมัครบางคนนะครับอาจจะไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของการพนันนะคุณผู้ชมครับอันนี้ก็ต้องมาติดตามกันนะฮะแต่ที่แน่ๆทางภาคใต้เองทางภาคใต้พรรคประชาธิปัตย์ร้อนแรงเหลือเกินร้อนแรงพอจริงหรือไม่แล้วก็มีการพูดบนเวทีเหมือนกันนะครับว่าเรามันคนพื้นที่นี้จะให้คนพื้นที่อื่นมาทำหน้าที่แทนเราได้ไงก็กลับไปพื้นที่นั้นไปผมกำลังพูดถึงประเด็นนะหมอสุพัฒน์ที่กำลังพูดถึงคุณจุรีแหละเอาตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ประเด็นต่างๆกันนะครับกับท่านแรกนะครับอาจจะสงสัยท่านผู้นี้เกี่ยวกับเรื่องของธรรมะไม่ใช่เหรอแล้วมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองได้หรือเปล่าได้สิครับขอต้อนรับนะครับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมครับสวัสดีครับอาจารย์ครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับพอเปิดมาผมเชื่อเลยคุณผู้ชมรอฟังอยู่แล้วเพราะท่านผู้นี้นะฮะเป็นนักวิเคราะห์การเมืองอิสระต้องมีคำว่าอิสระด้วยนะครับเพราะเขาเน้นย้ำนะฮะว่าเขาไม่ได้อยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถึงแม้เคยอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์เองก็ตามนะครับและเป็นอดีตสสนครศรีธรรมราชด้วยนะฮะคุณเทพไทยเสนาพงศ์ครับสวัสดีคุณเทพไทยครับไม่ใช่อิสระเฉยอิสระอะไรฮะอิสระเสรีด้วยต้องเสรีไม่ใช่อิสระอย่างเดียววันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับว่าเรามีฝ่ายธรรมะและฝ่ายอธรรมหรือเปล่าไม่แน่ใจขาวกับดำอย่างนี้ชัดเจนไม่หรอกเป็นประเด็นทางการเมืองอันนี้เนี่ยผมเนี่ยวิเคราะห์ตามพฤติกรรมแล้วอาจารย์เบียร์ดูทางในเอาก็ต้องธรรมะไงก็ต้องดูแบบว่ามันลึกซึ้งใช่ไหมล่ะผมเนี่ยอาจจะดูภาพรวมภาพกว้างอย่างนี้คุณเทพไทยถ้ามุมของการเมืองเราวิเคราะห์กันได้อยู่แล้วถูกต้องไหมครับเพราะเป็นนักการเมืองแต่ในทางธรรมเนี่ยก็มีการวิเคราะห์ที่ผมฟังโทษนะฮะเวทีดีเบตนะฮะของคุณเมย์นะที่อาจารย์เบียร์ไปนะครับแล้วก็มีบางช่วงบางตอนที่อาจารย์เบียร์พูดแล้วมันก็สะกิดบางอย่างเหมือนกันนะคืออยากจะเห็นนักการเมืองไม่ต้องสาดโคลนใส่กันนึกออกไหมครับใช่ไม่ใช่ว่าเอาความไม่ดีของเขาแล้วก็มาพูดว่าเขาไม่ดีให้หยุดตรงนั้นไปใช่แต่การเมืองจริงๆมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยฮะเขาต้องสาดคนเพื่อให้เห็นว่าคนนี้นะมันเคยทำอะไรไว้อย่างนี้ทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วถ้าสิ่งที่อาจารย์เบียร์พูดเนี่ยนั่นหมายความว่าทุกคนก็เป็นภาษาดอกไม้กันหมดเลยเหรอคำถามเราอยากได้การเมืองแบบใหม่กันมันทุกคนบอกว่าเรายังไม่อยากได้แบบเดิมเราอยากให้ประเทศชาติมันพัฒนาไปแต่การหาเสียงยังเป็นรูปแบบเดิมการพูดถึงความชั่วของคนอื่นยังเป็นรูปแบบเดิมทุกคนบอกปราบโกงคนต้องมีคุณธรรมจริยธรรมแต่กลายเป็นคนที่มาหาเสียงกับเอาความชอบธรรมใส่ตัวแต่เอาความชั่วใส่คนอื่นแล้วสุดท้ายแล้วการเมืองมันจะเป็นการเมืองแบบใหม่จะเป็นการเมืองที่มีสีสันภายใต้คำว่าคุณงามความดีหรือคุณธรรมจริยธรรมเมื่อไหร่ในเมื่อแค่หาเสียงยังทำให้เกิดความชอบธรรมที่ตัวเองไม่ได้เพราะมัวแต่สาดความชั่วใส่คนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูดีเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วสังคมเราก็จะได้นักการเมืองชั่วเข้าไปบริหารประเทศเหมือนเดิมเพราะว่าการเมืองมันเป็นแบบเดิมเลยไงแต่ถ้ามันมีสักพักหนึ่งดีตัวขึ้นมาแล้วพูดเฉพาะนโยบายของตัวเองจะเข้าไปทำหน้าที่ยังไงโดยที่ไม่ต้องไปโฟกัสพรรคการอื่นพรรคการเมืองอื่นเลยว่าพรรคการเมืองอื่นเคยทำความชั่วความเลวแค่ไหนเพราะประชาชนไม่ได้ตาบอดประชาชนไม่ได้หูหนวกทุกคนรับรู้ดีว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นยังไงแต่นักการเมืองในยุคปัจจุบันนิยมการลื้อฟื้นฝอยหาตะเข็บเพื่อให้คนอื่นเนี่ยดูชั่วแล้วก็ชูนโยบายของตัวเองให้ตัวเองเลือกแต่สุดท้ายตัวเองก็จะเข้าไปเป็นรัฐบาลแล้วตัวเองก็ทำไม่ได้เหมือนเดิมแล้วก็ไปสร้างความเลวความชั่วแล้วก็ให้พรรคการเมืองอื่นเก็บความชั่วตัวนี้ไว้แล้วเวลาหาเสียงใหม่ก็เอาความชั่วมาประจานกันมันก็จะวนลูปเป็นวัฏวนเนี่ยที่พวกเราจะเรียกว่าวัฏสงสารอยู่อย่างเงี้ยไม่จบไม่สิ้นแล้วคนที่รับวิบากกรรมหรือชะตาชีวิตที่ล่มจมที่สุดก็กลับมาเป็นประชาชนเหมือนเดิมเพราะมันคือการเมืองสกปรกที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงแต่ประชาชนก็นั่งฟังกันตาปิดๆแล้วก็เย่รับฟังแบบความสะใจเพราะเวลามันยิ่งสะใจเราก็เป๋ไงแทนที่เราจะไปเลือกพรรคการเมืองที่มีนโยบายที่ดีแต่เรากลับเป๋เฮ้ยไอคนนี้ทำชั่วเราไม่สนใจมันรับตัดออกดีกว่าไปสนใจกับพรรคนี้ดีกว่ามันดูสะมันดูพูดแล้วสะใจดีมันดีมันก็กลายเป็นเอาความชั่วคนอื่นมาพูดทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยดูแย่ทำให้ประชาชนดูสะใจใครพูดได้สะใจที่สุดใครพูดได้ตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองที่สุดกูจะเลือกพรรคนี้แหละโดยที่ไม่สนใจแล้วว่านโยบายเขาจะเป็นยังไงโดยที่ไม่สนใจแล้วเขาจะทำได้หรือไม่ได้แต่กูเชื่อว่าอันนี้น่าจะดีที่สุดอันนี้คือมุมอาจารย์เบียร์นะฮะคุณเทพไทยถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่
จะโดดเด่นไหมพรรคนั้นน่ะหมายถึงว่าพูดแต่เรื่องนโยบายนั้นเราก็ไม่ได้ศาสตร์คนเพราะมันเป็นเทคนิคหาเสียงมาตลอดถูกต้องไหม ต้องเข้าใจอาจารย์เบียร์ ฮะ เพราะอาจารย์เบียร์เนี่ยขนาดใส่ชุดเนี่ยยังรู้แล้ว ชุดขาว ครับ บริสุทธิ์ ฮะ จิตใจสะอาด ครับ มองโลกในแง่ดีมองโลกสวย แล้วมันควรจะเป็นอย่างนั้นไหมที่อาจารย์เบียร์พูดก็มีเห อา ตุ จารย์ ผล เบียร์ นะ เนี่ยฝ่ายธรรมะ เออ ฝ่ายธรรม อ่า ไอ้ผมนี่ฝ่ายเทา ครับ เออ อ๋อเทาเราเทา เราเทาเนี่ยพูดในมุมเทาไง เออ ใช่ไหมล่ะ ฮะ คือในโลกในความเป็นจริงเนี่ยอาจารย์เบียร์บอกว่าไม่ต้องพูดความไม่ดีของเขาหรอก คนเขารู้เองนะ ให้พูดแต่นโยบายของเราจะทำอะไรยังไง คือไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องของความไม่ดีของคนหรอกเพราะไม่งั้นมันจะการเมืองเดิม ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยไม่ต้องดีเบตเลยนะ ให้แต่ละคนก็พูดนโยบายอัดคลิปมานโยบายแล้วก็พูดไม่ต้องมีโต้แย้งไง เพราะถ้าโต้แย้งเนี่ยมันจะเป็นประเด็นไงคราวนี้เนี่ยถ้าหากที่อาจารย์เบียร์ว่าเนี่ยนะให้ประชาชนไปรู้นี่บางทีประชาชนไม่รู้นะนักการเมืองมันโหมันลึกลับไง ความชั่วของมันฝังดินไว้นู่น ก็ต้องหาคนที่รู้เรื่องแล้วไปคุยเคลียร์แล้วนักการเมืองเนี่ยส่วนใหญ่สันดานมันนะมันจะจำแต่ความดีของมันความชั่วให้คนอื่นพูดใช่ไหมล่ะคุณเห็นไหมล่ะคุณเห็นพรรคการเมืองที่มันหาเสียงตอนนี้เนี่ย ครับ โอ้จะทำนั่นทำนี่ทำนั่นทำนี่สารพัดที่เป็นมาแล้วเนี่ยทำไม่ได้สักอย่างไม่พูด ครับ ใช่ไหมล่ะต้องให้คนอื่นมาพูดไงว่าดิจิตอลวอลเล็ต10,000ทำไหมล่ะ ครับ ทำครบไหมที่เติมเงินให้ครอบครัวที่รายได้ไม่ถึง 20,000ให้เนี่ยได้ไหม ครับ แล้วก็ค่าแรง700 บาททำได้ไหมอะไรเงี้ยเนี่ยใช่ไหมล่ะให้คนอื่นมาพูดคราวนี้ถ้าหากว่าไม่พูดเนี่ยไม่ย้ำคนก็ อ้าวแล้วมันจะสามารถที่จะเป็นการเมืองสร้างสรรค์อย่างที่อาจารย์เบียร์กำ ส ลัง ร้าง จะสื่ สร อ รค์ กับเรา ก็ ได้ ส ห ร้าง รือ ส เป รร ล่า ค์สร้างสรรค์ก็พูดไป มันต้องสองมุมไง มันสองมุม คือถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันเหมือนกับการหัวไงการหัวทางการเมือง หัวทางการเมือง เพราะว่าไอ้เวลาประมูลอะไรเนี่ยเขาจะมีกฎหมายวัวนะใช่ไหมถ้าวัวนี่ผิดกฎหมายได้ประมูลอะไรเนี่ยนะอันนี้การเมืองไม่มีกฎหมายวัวเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นไงคุณจะเห็นว่าคนก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยไอ้คลิปอังเคิลหลุดเนี่ยนะรอบนี้เนี่ยพรรคที่จะเป็นคู่แข่งเนี่ยมันต้องพูดกันละใช่ไหมแล้วก็หาเสียงว่าพื้นที่เดียวกันด้วยนี่แล้วคุณเห็นไหมล่ะไม่มีการพูดนะน้อยมากนะเพิ่งพูดเมื่อวานเนี่ยผมไปจับตาดูนะเมื่อวานผมบังเอิญว่าเขาไปชายแดนกันทั้งสองพรรคด้วย ครับ ซึ่งเป็นพรรคคู่แข่ง ครับ เขาก็อาจจะแตกกันนิดหน่อยแต่ว่าโดยหลักแล้วไม่แตกคือคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ฮะ มันฟาดฟันกัน เพราะ ฮะ รัฐบาลพรรคเพื่อไทยไล่ภูมิใจไทยออก แล้วก็ยึดกระทรวงมหาดไทยคืน ครับ ใช่ไหมพรรคภูมิใจไทยก็ออกมาฟาดเรื่องคลิปอังเคิลเรื่องที่ดินอันพายพรรคเพื่อไทยก็มาฟาดเรื่องหัวสว ครับ ที่ดินเขากระโด เขากระ ง โดง แต่ว่าพอหาเสียงนี้เฮ้ยไม่รู้ว่าเขาไปฟังอาจารย์เบียร์เทศที่ไหนหรือเปล่าทำให้ทุกคนว่าเฮ้ยไม่พูดเลยไม่แตะต้องไม่พูดเลยไงประชาชนเนี่ยขาเชียร์ลุ้นไงเพราะบางคนอยากจะรู้ตื้นลึกหนาบางไงก็ไม่พูดในคนเฮ้ยมันวัวกันหรือเปล่าวะ อันนี้ก็มีเหตุผลนะอาจารย์เบียร์อย่างที่คุณเทพไทยพูดนะ ใช่ความเป็นจริง ถ้าไม่มีขุดออกมา บางทีมันก็ไม่รู้แล้วก็ลืมไปเหมือนกันนะว่าไอ้ความเน่าเฟะหรือความที่ไม่ดีบางอย่าง ถูกต้องแต่มันมีบริบทของมันอยู่ เรามีฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน ครับ นั่นหมายความว่าเราทำหน้าที่ฝ่ายค้านในรัฐบาลในรัฐสภาได้ เพราะฉะนั้นฝ่ายค้านก็มีหน้าที่ในการซักฟอกรัฐสภาซักฟอกนายกในเวลานั้น ก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปตามบริบทหน้าที่ของตน ครับ แต่คำถามคือทำไมต้องมาสาดใส่กันในช่วงเวลาหาเสียง เพื่อที่จะเอาเสียงเนี่ยเอาสิทธิ์ของตัวเองเนี่ยมา โดยอาศัยความเลวความชั่วของคนอื่นเนี่ยมาทำให้ตัวเองเนี่ยดูดี อาจารย์ถามโดยมุมบริบทของคนในสังคมทั่วไป ครับ เวลามีคนพูดความชั่วคนอื่นเนี่ยในขณะที่เรากำลังนั่งฟังอยู่เนี่ยเราจะรู้สึกโอเคเหรอที่เอาความชั่วคนอื่นมาพูดแล้วยกตัวเองให้ดูเด่นขึ้น ถ้าโดยภาคประชาชนทั่วไปไม่มีใครชอบคนแบบนี้ แต่พอเวลาเป็นนักการเมืองสังคมกลับชอบ เพราะฉะนั้นการที่ทำให้ประชาชนเนี่ยมองเห็นว่ารัฐบาลเดิมเนี่ยเคยทำอะไรไว้ ให้อยู่ในบริบทของรัฐสภา แล้วก็เอามาเปิดเผยกันตามความเป็นจริง โดยมีบทบาทและหน้าที่ที่รับมอบหมาย จากประชาชนที่ประชาชนให้อำนาจไป ในการซักฟอกรัฐบาล อันนี้เป็นเรื่องที่ทำถูกต้องแล้ว แต่คำถามบางอันเนี่ยซุกเอาไว้ใต้พรม แต่รอเวลาเลือกตั้งค่อยแฉออกมาทำไมไม่แฉตั้งแต่ตอนแรกล่ะ แสดงว่าการที่เขาเปิดเผยความชั่วของคนอื่นออกมา มันมีนัยยะว่าเขาจะได้ผลประโยชน์จากเหตุนี้ เขาจึงอาศัยความชั่วนี้เพื่อได้คะแนนเสียงของตัวเอง ดังนั้นการที่เขาพูดความชั่วของคนอื่น เพื่อให้ตัวเองได้ดีได้ผลประโยชน์จากชื่อเสียง ก็แสดงว่าเขาก็ชั่วไม่ต่างไอ้ความชั่วนี้เหมือนกันสุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นเราก็มาเลือกไอ้คนที่ชั่ว
หรืออาจจะชั่วกว่าด้วยซ้ำเอาเข้าไปนั่งในสภา แล้วสุดท้ายมันก็เลยมีความชั่วต่อๆกันมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยประชาชนถ้าพอจะมีคุณธรรมจะได้ทำอยู่บ้าง เวลามองภาพการเมืองแบบเนี้ยถ้าเรามองแบบมีธรรม ครับ เราจะสามารถมองได้ว่าเฮ้ยความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเราลองเปลี่ยนดูว่า อันไหนก็ตามที่เราดูแล้วเขาพูดออกมาเนี่ยเขาไม่พูดความชั่วคนอื่น ส่วนดีเบตเป็นเรื่องของดีเบตไป ถ้ามันมีการจุดประเด็น เราสามารถตอบได้ ถ้ามีคนโต้มา เราก็อธิบายขยายความไปอย่างที่มันถูกต้อง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยจึงวางหลักเกณฑ์ไว้ว่า ความชั่วคนอื่นไม่พูด แม้มีคนพยายามถามแต่ความชั่วตัวเองเนี่ยประกาศเลยคำถามคือจะมีพรรคการเมืองพรรคไหนไหมที่จะกล้าพูดความเลวของตัวเอง ว่าตัวเองเคยทำความชั่วความเลวผมมีความผิดพลาดเรื่องนี้มา วันนี้ผมขอเข้าไปแก้ไขใหม่ ว่าผมจะทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม 1 2 3 4 5 ผมเคยมีประสบการณ์ในการกระทำแบบนี้มา ว่ามันล้มเหลว แต่ผมจะกลับมาแก้ไขให้มันดีขึ้นกว่าเดิม แล้วจะทำเป็น 1 2 3 4จะทำยังไง ถ้ามันมีสักพักหนึ่งแบบนี้ มันก็น่าลองเหมือนกันนะ ถ้าอาจารย์ดูมันจริงๆเนี่ยให้ทุกคนตัดสินเองอาจารย์ไม่ขอบอกว่าพักไหน แต่มันก็พอจะมีอยู่บางพักที่บางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดความชั่วคนอื่นเยอะมาก แต่ก็สามารถพูดนโยบายตัวเองจนชักจูงให้คนอื่นสามารถเข้าใจได้ อย่างนี้ก็มีเหมือนกัน คุณเทพไทยคิดว่าจะมีไหมในอนาคตแล้วกันผมไม่รู้ยุคนี้ไม่มีแล้วไม่เห็นแล้วแต่หมายถึงอนาคตจะมีไหมสักพรรคการเมืองที่ออกมาบอกว่าโอเคในอดีตผมพลาดข้อนี้แหละ ผมขอโทษ ผมจะขอปรับปรุงตัวเองใหม่มีไหมจะมีไหมเป็นไปได้ไหม คือมันจะยากนะ ก็คือด้วยความเคารพอาจารย์เบียร์คือว่าผมว่ามันต้องแยกนะว่าการพูดความชั่วของคนอื่นเนี่ยคือถ้าพูดด้วยความใส่ร้ายนะใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยอันเนี้ยผมว่าไม่ควรแต่ว่าถ้าเอาความจริงมาเปิดเผยมาตีแผ่เนี่ยอันเนี้ยให้ประชาชนได้รับรู้ก็ต้องยอมรับว่าประชาชนเหมือนกับเนี่ยพูดธรรมะซะหน่อยมั้ยเหมือนดอกบัวมันมีระดับที่อยู่ในโคลนตมใช่ไหมที่จะเหนือน้ำที่จะอยู่กลางน้ำที่จะเป็นเหยื่อปูเหยื่อปลาอะไรอย่างเงี้ยนะมันมีหลายระดับไงครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีใครรู้แจ้งเห็นจริงแบบอาจารย์เบียร์ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเอาความจริงมาพูดแต่ว่าอย่าใส่ร้ายถ้าใส่ร้ายโอเคเนี่ยมันไม่ถูกแต่ว่าความจริงมาพูดเนี่ยก็จะให้เขารู้ไงว่านักการเมืองแต่ละคนเนี่ยมันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างไรอย่างเช่นนักการเมืองบางคนซื้อเสียงนักการเมืองบางคนไปเอาเงินแก๊งสแกมเมอร์มาแล้วเราไม่พูดแล้วชาวบ้านจะรู้ได้ไงเพราะชาวบ้านมันถูกแก๊งสแกมเมอร์หลอกอยู่แล้วปกติก็เป็นเหยื่ออยู่แล้วไงคราวนี้เราก็ต้องมาพูดแล้วก็มาชี้ให้เห็นว่าการซื้อเสียงมันไม่ดีอย่างนี้นะถ้าอาจารย์เบียร์บอกเฮ้ยเข้าสภาเข้าไปตรวจสอบอันนี้แน่นอนเข้าสภาต้องตรวจสอบอยู่แล้วไงเพราะฝ่ายค้านมันก็ตรวจสอบฝ่ายรัฐบาลแต่ว่าไอ้ก่อนที่จะเข้านี่แหละเราต้องคัดกรองแล้วก็ช่วยพูดให้ชาวบ้านได้วินิจฉัยได้พิจารณาให้ข้อมูลเขาเรียกว่าให้ข้อมูลไงให้รอบด้านไอ้ความที่เนี่ยจริงๆไม่ต้องเชียร์เขามากก็ได้เพราะว่าเขาพูดเขาเชียร์ตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าอะไรที่มันอยู่ในมุมมืดที่ไม่ได้การใส่ร้ายนะเอาความจริงมาพูดเนี่ยควรจะพูดให้ประชาชนได้รู้พอประชาชนรู้ทั้งสองด้านเนี่ยประชาชนก็จะได้สติใช้สมองในการตัดสินใจภาษาธรรมะเรียกอะไรไม่ทราบเดี๋ยวต้องอาจารย์เบียร์เรียกให้แต่ว่าผมคิดว่าใช้สมองใช่ไหมในการวินิจฉัยไม่รับข้อมูลหลายด้านแต่ว่าถ้าแบบอาจารย์เบียร์ว่าก็ไม่ต้องใครมาพูดเรื่องในมุมมืดแล้วพูดแต่มุมสว่างพูดแต่รวยหรูเดี๋ยวประชาชนจะเห็นกงจักรเป็นดอกบัวไงเอาอย่างนี้เดี๋ยวคงได้พูดเพิ่มเติมในประเด็นนี้แล้วจะมีตัวอย่างขึ้นมาเราจะเรียนถามทั้งสองท่านนะครับว่าคิดเห็นอย่างไรแต่สิ่งแน่ๆที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้คือมีการพยายามแบ่งคนหรือเปล่าไม่แน่ใจบอกว่าเป็นประเภทที่รักชาติกับไม่รักชาติแบ่งแบบชัดเจนเลยอันนี้คือการสร้างความแตกแยกในสังคมใช่หรือไม่ถ้าเป็นแบ่งคนอย่างนั้นคุณผู้ชมสองท่านคิดเห็นอย่างไร และบนเวทีนะฮะล่าสุดเองนะครับเมื่อวันที่4ที่ผ่านมานะครับบนเวทีดีเบตจุดเปลี่ยนประเทศไทยที่อบจ.สงขลานี่เองนะครับนัดสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งนี่นะฮะบรรยากาศเป็นไปอย่างดุเดือดซึ่งในช่วงของการตอบคำถามนโยบายความรักชาติโดยคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเองนี่แหละระบุบอกว่าชาติประกอบไปด้วยอาณาเขตวัฒนธรรมและผู้นำพร้อมกล่าวเน้นย้ำว่าใครรักชาติก็เลือกฝั่งรักชาติใครไม่รักชาติก็ไปเลือกอีกฝั่งหนึ่งให้มันชัดเจนไปเลยเดี๋ยวไปชมคลิปนี้กันนะครับขอบคุณเนชั่นด้วยนะฮะเปิดครับการเมืองแบ่งออกเป็นสองฝากแต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองรักชาติก็อย่าเดือดร้อนเพราะผมไม่ได้กำหนดว่าใครคือคนรักชาติหรือไม่รักชาติแต่ถ้าท่านยอมมาตอบโต้แสดงว่าท่านมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รักชาติ
ถูกไหมครับ อย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ นี่คือสิ่งต่างๆ ที่ผมสื่อสารออกไปอะครับ ครับ เพราะผมไม่ได้ระบุว่าคือใคร แต่ชาติของผมมันมีคำจำกัดความอยู่แล้วว่าชาติคืออะไร ครับ ทำไมครับ แต่เกิดมาเป็นคนไทย ผมมั่นใจว่าทุกคนรักชาติ แต่วันนี้เนี่ยมีคนพยายามที่จะตะแบงของคำว่าชาติ อันนี้คือจะใช้สิทธิภาคพิงด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะ เพราะว่าคนที่ ขอบคุณคลิปจากเนชั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ พูดแบบนี้แน่นอนคุณกรณ์จติกาวนิชก็ขึ้นมาพูดเหมือนกันนะฮะ บอกเฮ้ยแบบนี้มันไม่ได้นะ คุณกำลังสร้างความแตกแยก สร้างความสับสนพร้อมเรียกร้องให้คุณพิพัฒน์เนี่ยแสดงความรับผิดชอบนะครับ ฟังเสียงบางช่วงบางตอนของคุณกรณ์ครับ นะฮะคือใช้สิทธิพาดพิงในฐานะที่ผมเองก็ออกมาตอบโต้เหมือนกันนะครับว่าวาทกรรมการแบ่งระหว่างคนที่รักชาติไม่รักชาติเนี่ยมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นในช่วงการเลือกตั้งนะครับคราวนี้ประเด็นที่สำคัญคืออย่างนี้ครับวันนี้เราอยู่ด้วยกันตรงนี้และเพื่อให้เรื่องนี้จบไปเนี่ยครับท่านพิพัฒน์หลังจากที่พูดไปแล้วเนี่ยขอโทษนะครับแต่ท่านไม่รับผิดชอบต่อความพูดของท่านนะฮะวันนี้ท่านมาบอกว่าท่านไม่ได้เจาะจงจะว่าใครนะฮะซึ่งอันนี้นี่ยิ่งแย่ใหญ่เลยนะครับยิ่งแย่ใหญ่เลยเพราะว่าท่านพูดขึ้นมาทำไมนะฮะพูดขึ้นมาให้สังคมสับสน พูดขึ้นมาให้เกิดความแตกแยกเฉยๆนะโดยที่ท่านอ้างว่าท่านไม่มีใครในใจนะซึ่งถ้าท่านไม่มีใครในใจวันนี้เนี่ยพวกเราก็อยู่บนเวทีนี้กันหมดท่านบอกเลยไหมครับว่าสุดท้ายแล้วจริงๆเนี่ยท่านเห็นว่าทุกพรรครักชาติกันหมดจะได้จบครับ เดี๋ยวคุณกรณ์อยู่เลยค่ะ อันนี้นะครับ อย่าเป็นคนตอบ ผมก็ขอเรียนอย่างตรงไปตรงมานะครับ ผมไม่สามารถใช้คำนั้นได้ เพราะผมคิดว่าบางพรรคก็รักชาติ บางพรรคก็ไม่ได้รักชาติอย่างจริงจัง คุณผู้ชมครับทั้งสองท่านคิดเห็นอย่างไร การที่จะไปแบ่งคนว่าคนรักชาติกับคนไม่รักชาติ คือแบ่งชัดเจนเลยแบบนี้มันเป็นแท็กติกเป็นเทคนิคที่ถ้าในมุมของธรรมะเนี่ยมันบาปหรือเปล่าเหมือนไปตีคนตีตราคนว่าคุณไม่รักชาติ อาจารย์เบียร์คิดอย่างไร คุณเทพไทยคิดในประเด็นนี้นะฮะนี่เป็นประเด็นใหญ่นะเพราะมันถูกหยิบยกขึ้นมาเนี่ยเป็นสัปดาห์แล้วนะฮะในการแบ่งคนนะครับ ประเด็นแรกอีกประเด็นหนึ่งครับพรรคกล้าทำช่วงนี้น่าจะเหนื่อยหนักนะฮะเพราะถูกขุดคุยนะครับ4 คนด้วยกันครับผู้สมัครสสของพรรคกล้าทำนะครับขุดคุยเรื่องอะไรบ้าง มีคดีเกี่ยวกับเรื่องของการพนันบ้างแหละนะฮะเรื่องของมีการอายัดทรัพย์บ้างแหละเอาละคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อถกไม่เถียงครับสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นปลาที่มีกลิ่นคาวของเราไม่คาวแล้วก็ได้รสชาติของปลาเราผลิตสูตรนี้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะแปรรูปบ้างเราก็เลยมองเป้าไปที่สินค้าเก่าในตลาดเก่าก็คือลูกชิ้นปลาทอดมันปลาก็เลยเป็นจุดกำเนิดของทางลูกชิ้นที่เกิดขึ้นในบริษัทแมนนีฝากสินค้าของแมนนีเรานะครับอยู่ในใจของผู้บริโภคทุกท่านสั่งซื้อทางไทยแลนด์โพสต์มาร์ทนะครับ สวัสดีครับผมชัยพัฒน์สีทองนะครับผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขต 8 เราได้ช่วยชุมชนในการนำสินค้านะครับที่ชุมชนผลิตนะครับเข้าสู่การจำหน่ายผ่าน thailandpostmart.com นะครับ อยากจะฝากสินค้าของชุมชนบ้านปากน้ำปากพญาให้กับพี่น้องนะครับที่อยู่ทั่วประเทศไทยนะครับช่วยกันสนับสนุนช่วยกันอุดหนุนนะครับโดยผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับเพื่อที่จะให้ชุมชนได้เกิดความยั่งยืนลูกชิ้นปลาสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นปลาที่มีกลิ่นคาวของเราไม่คาวแล้วก็ได้รสชาติของปลาเราผลิตสูตรนี้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะแปรรูปบ้างเราก็เลยมองเป้าไปที่สินค้าเก่าในตลาดเก่าก็คือลูกชิ้นปลาทอดมันปลาก็เลยเป็นจุดกำเนิดของทางลูกชิ้นที่เกิดขึ้นในบริษัทแมนนีฝากสินค้าของแมนนีเรานะครับอยู่ในใจของผู้บริโภคทุกท่านสั่งซื้อทางไทยแลนด์โพสต์มาร์ทนะครับสวัสดีครับผมชัยพัฒน์สีทองนะครับผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขต 8 เราได้ช่วยชุมชนในการนำสินค้านะครับที่ชุมชนผลิตนะครับเข้าสู่การจำหน่ายผ่าน thailandpostmart.com นะครับอยากจะฝากสินค้าของชุมชนบ้านปากน้ำปากพญาให้กับสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด
กลับมากันต่อครับคุณผู้ชมถกไปเถียงครับยังอยู่กับคุณเทพไทยนะฮะแล้วก็อาจารย์เบียร์นะครับเอาละรักชาติไม่รักชาติมุมของนักวิเคราะห์การเมืองก่อนเลยนะครับอันนี้มันเป็นวาทกรรมที่มันได้ผลไหมในความเป็นจริงแล้วอะครับไปแบ่งคนแบบนี้ครับ นี่ด้วยความเกรงใจคุณพิพัฒน์นะในฐานะที่เป็นพวกกันนะ พวก กัน อ๋อ นักการเมืองก็ส่วนใหญ่ก็รู้จักกันคุ้นเคยกันแหละ โอเคแล้วเกรงใจเขาทำเรื่องอะไรฮะ คือบังเอิญว่าคือจะวิจารณ์เขาไงต้องขอโทษด้วยนะวิจารณ์ตรงไปหน่อย วิจารณ์ วิเคราะห์ด้วยอ้าวทั้งวิเคราะห์ทั้งวิจารณ์ทั้งสังเคราะห์สารพัดเลย โอเคมา นะ จัดมา คือบังเอิญว่าคือคุณพิพัฒน์ต้องเข้าใจธรรมชาติของท่านคือท่านเป็นคนพูดไม่เก่งไม่ใช่นักพูดไม่ใช่นักสื่อสารแล้วเขาก็ออกมาพูดเรื่องนี้แล้วก็เป็นประเด็นทำให้ย้อนเข้าตัวเอง คือถ้าคุณทินจำได้ในก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องตอบโต้กับท่านชวนไปรอบแล้วนะท่านชวนเอามีดโกนอาบน้ำผึ้งฟาดไปรอบแล้วนะอันนี้แกก็มาพูดเรื่องรักชาติไม่รักชาติ ครับ คือตอนแรกผมนึกว่ากรอนพาไป แต่ว่าพอขึ้นเวทีดีเบตเนี่ยแกยืนยันว่าแกคิดอย่างนั้นจริง ๆ คือต้องเรียนว่าการรักชาติไม่รักชาติเนี่ยคนไทยเนี่ยมันต้องรักชาติทุกคนไม่ว่าอยู่พรรคไหนนะรักชาติทุกคนความเป็นคนไทยเนี่ยผมว่าเลือดรักชาติมันอยู่ในตัวแต่ว่าพอคุณพิพัฒน์มาบอกว่าไอ้พวกรักชาติเลือกพรรครักชาติไอ้พวกไม่รักชาติเลือกพรรคไม่รักชาติตอนแรกเนี่ยผมขำๆนึกว่าหาเสียงให้อาจารย์เจตกับชัยวุฒิ พรรครักชาติ ก็ถ้ารักชาติเลือกรักชาติในพรรครักชาติแต่ผมว่ารักชาติโน้น ครับ ที่ไหนได้แกแบ่งขั้วว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่รักชาติใช่ไหมกับฝ่ายที่ไม่รักชาติ ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่ามันสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในประเทศในคนไทยซึ่งมันต่างกันเรื่องอื่นนะนโยบายเรื่องปราบเทาอันนี้ปราบเทานี่ไม่ปราบเทาเนี่ยอันนี้ไม่ได้แตกแยกนะมันเป็นจุดยืนมันเป็นความเห็นทางการเมือง ครับ แต่ว่าความรักชาติไม่รักชาติมันเป็นจิตวิญญาณของคนไทยไอ้อย่างเนี้ยคุณพิพัฒน์พูดอย่างเนี้ยผมว่ามันไม่เหมาะในสถานการณ์การเมืองแบบนี้มันสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้น แล้วเอาบรรทัดฐานอะไรที่มาตีตราว่าคนนี้ ฝ่ายไหนรักชาติ หรือไม่ ใช่ไหม รักชาติ ก่อนหน้า ผมไม่รู้ว่าถ้าท่านนั่งอยู่นี่ผมจะถามท่านเหมือนกันฮะท่านเอาอะไรมาเป็นตัว วัด ชี้วัด คือรักชาติก็คือหมายความว่า ชี้วัด ร้องเพลงชาติตัวตรง ปากพังงาบกว้างๆรักชาติไหม ไม่ทราบผมก็เลยอยากรู้ไงว่าท่านเอาบรรทัดฐาน ก็นั่นแหละนี่แหละผมว่าไอ้ตัวอย่างที่แกยกมาหรือประเด็นที่แกยกมาเนี่ยผมว่ามันอธิบายยากไง เอางี้ก่อนที่จะไปที่อาจารย์เบียร์แต่โอเคไม่ควรอันนี้คุณผู้ชมแล้วแต่คุณเทพไทยบอกมันไม่ควรถูกต้องไหม แต่ว่าผมว่ามันไม่เหมาะ ไม่เหมาะ ที่จะมาพูดในสถานการณ์มาแบ่งแยกประชาชนอย่างนี้ แต่แน่นอนสังคมประชาธิปไตยในความหลากหลายของเรา ก็อาจจะมีบางคนที่ชอบในสิ่งที่ท่านพูดถูกต้องไหมฮะก็แบ่งไปเลย ก็มีแหละนานาจิตตังแบบ แล้วมันเวิร์กไหมไอ้ที่ท่านพูดมาเนี่ยมัน เวิร์กไงมันก็เข้าตัวตอนนี้ก็กระแสมันก็เข้าตัวแกเยอะไงมันได้ลบมากกว่าบวกไงเพราะที่ผมเป็นห่วงเขาเพราะเขาสื่อสารแบบนี้ไงแล้วทุกครั้งที่เขาสื่อสารแบบนี้มันก็ได้ลบมาทุกครั้งไง โอเค อาจารย์เบียร์ครับการที่จะไปตีตราคนแล้วก็แบ่งแยกคนแบ่งแยกสังคมว่ารักชาติไม่รักชาติ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจผมยังไม่มีโอกาสคุยกับท่านนะฮะเพราะได้ให้ความเป็นธรรมกับท่านด้วยนะครับว่าท่านหมายความว่าอะไร ถ้าเป็นแบบเนี้ยมุมของศาสนาหรือมุมของพุทธศาสนาพุทธเนี่ยมันบาปไหมเอาพูดตรงๆกับผม แบบนี้เรียกว่าพูดจาส่อเสียดก็คือการยุยงให้ชาวบ้านทะเลาะเบาะแว้งหรือตีกัน มันเป็นการทำให้กลุ่มคนเกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย แบบนี้เป็นความบาปเป็นความชั่วเป็นความเลวอยู่แล้ว เป็นหนึ่งในคุณธรรมของกุศลกรรมบท 10 ซึ่งเป็นเกณฑ์ของการวัดความดีความเลวของคน เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ไปสร้างเหตุไปสร้างวาทกรรมที่ทำให้เกิดการแบ่งแยก เกิดการแต่งแยกกัน ก็แสดงว่าคนนั้นจัดว่าเป็นคนชั่วหนึ่งประเภทเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาเราเห็นอะไรก็แล้วแต่เวลาในการหาเสียงในช่วงการเมืองเนี่ยก็จะมีการยุยงให้ประชาชนตีกัน เพื่อเลือกข้าง โดยที่สุดแล้วก็จะเลือกข้างตัวเอง เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยเรียกว่าวาจาอันมีโทษ มันทำให้เกิดโทษไม่ใช่เกิดโทษเฉพาะกับคนพูด มันเกิดโทษกับคนฟัง มันเกิดโทษกับสังคม มันเกิดโทษกับหมู่คณะ แล้วเมื่อใดก็ตามเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลาใดก็ตามที่คนชั่วเนี่ยมันเจริญมากกว่าคนดี ไอ้คนดีเนี่ยก็จะคอตกซบเซาจบเจ่าในสังคมนั้น แต่ในเวลาใดก็ตามสังคมใดก็ตามเนี่ยมีคุณงามความดีที่เบ่งบานเกิดขึ้น แล้วเนี่ยได้คนดีไปบริหารได้คนดีมาหาเสียง ในเวลานั้นเนี่ยคนชั่วก็จะคอตกซบเซาจบเจ่าลงไป เพราะฉะนั้นถ้าอย่างช่วงเนี้ยอย่างคนเนี้ยพูดเนี่ยมันเกิดการแบ่งแยกเกิดการแตกแยกกัน อย่างที่อาจารย์ฟังดูแล้วว่าเหมือนกระแสมันตีกลับใช่ไหมก็แสดงว่าคนในสังคมโดยมากก็ยังมีคุณธรรมจริยธรรมพอที่จะพิจารณาแยกแยะได้ว่าอะไรที่ควรแก่การฟังหรือไม่ควรแก่การฟัง เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอะไรก็ตาม
ที่พูดแล้วมันยุให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดฉนวนของการตบตีกัน แสดงว่าอันเนี้ยมันไม่ควรแก่การฟัง แล้วไม่ควรแก่การเลือกบุคคลเนี้ยมาเป็นตัวแทนที่จะเป็นประชาชนคนหนึ่งเป็นตัวแทนของการไปบริหารประเทศไม่ควรอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วการสำรวมวาจา โดยเฉพาะในช่วงเวลาของการหาเสียงเนี่ยเป็นเรื่องอันตราย อย่างถามอาจารย์ว่าเกณฑ์อะไรเป็นเกณฑ์วัดของความดีความเลว ตามหลักคำสอนอาจารย์ก็จะบอกว่ากุศลกรรมบท10คือกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตอย่างกรณีนี้เรียกว่าวาจาไม่สุจริตเรียกว่าวาจาทุพภาสิทธิ์ไม่ใช่วาจาของคนดีที่จะพูดเพราะพูดยุยงให้เขาเกิดการแตกแยกทะเลาะกัน แล้วเรื่องของการเอาเกณฑ์มาวัดว่าใครรักแผ่นดินไม่รักแผ่นดินอาจารย์ยกตัวอย่างง่ายๆคนใส่ชุดขาวเท่ากับคนถือศีลเหรอคำถามคนโกนหัวปฏิบัติธรรมต้องเป็นคนดี 100% เหรอคำถามมันไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกหรือคนที่สักเต็มตัวเป็นคนไม่ดีเหรอถูกต้องมันเป็นฟิลนั้นไงเพราะนั้นเขาพยายามจะบอกว่าการที่เขาพูดถึงสถาบันใดสถาบันหนึ่งการที่เขาพูดถึงว่าเขารักแบบนั้นรักแบบนี้ หรือจะอะไรก็แล้วแต่เท่ากับเขารักแผ่นดินแต่คนที่พยายามด้อยค่าทหารหรืออะไรก็แล้วแต่เท่ากับไม่รักแผ่นดินหรือใครที่เลือกกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก้อนใดก้อนหนึ่งเท่ากับไม่รักอาจจะก็มองว่าแบบนี้มันเป็นวาจาที่ยุบางทีเขาอาจจะไม่ได้มีเจตนาในการที่คือช่วงเวลาของการเมืองอะถ้าคนมีคุณธรรมมันควรต้องร่วมมือกันในการทำให้นโยบายใครก็ได้ที่เป็นนโยบายที่ดีชูออกมาเพื่อให้ช่วยกันในการทำให้ประชาชนประเทศชาติมันเจริญขึ้นแต่เนี่ยมันกลายเป็นดีดกันบัฟกันทำลายกันเพื่อให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันเวลาในเวทีดีเบตเวลาดีเบตกันก็ดูเหมือนกัดกันตลอดเวลาเหมือนทะเลาะกันตลอดเวลาแต่เวลาลงจากเวทีนะเกิดพวกนี้ก็คุยกันดีแต่คนที่ตีกันหลังจากนั้นคือประชาชนทะเลาะกันประชาชนเกลียดชังกันประชาชน คือเวลาการเมืองเนี่ยคุยกันไม่ได้อาจารย์เนี่ยเคยโดนกระแสตีกลับครั้งหนึ่งท่านจะได้จำไม่ได้พูดเรื่องการเมืองเลยแต่อาจารย์พูดเรื่องคุณงามความดีของการช่วยเหลือสังคมแต่มันนำไปพูดถึงอีกคนหนึ่งมันเลยโดนกระทบไปด้วยอาจารย์โดนดราม่าหนักมากซึ่งคนแยกแยะไม่ได้เพราะอะไรมันเกิดจากการปลุกปั่นแบบนี้แหละมีการแบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายมีพรรคมีพวกแล้วสุดท้ายก็ปั่นกระแสให้ตัวเองเนี่ยดูโดดเด่นแต่ทำลายคนอื่นให้ดูชั่วลงคำถามคือต่อให้เป็นกระแสตีกลับแต่จะมีบางกลุ่มบางคนที่ลักษณะเขาเรียกว่าธาตุย่อมเข้ากันได้ดีโดยความเป็นธาตุธาตุชั่วจะเข้าได้ดีกับคนชั่วธาตุดีจะเข้าได้ดีกับคนดีเพราะฉะนั้นมันก็จะมีกลุ่มของเขาที่พอเวลาคนพูดแบบนี้ก็จะมีกลุ่มที่ชอบคนแบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยบอกว่าแบบนี้เรียกไม่ใช่ธรรมเรียกอธรรมไม่ใช่วาจาของสัตบุรุษเป็นวาจาของอสัตบุรุษนี่วันนี้ไม่เสียดายอาจารย์เบียร์ไม่เล่นการเมืองนี่ถ้าอาจารย์เล่นการเมืองนี่ผมย้ายไปเป็นหัวหน้าพรรคโน้นไงพรรคพระพุทธเจ้าไงมีตอนนั้นปี62มีพรรคพระพุทธเจ้าอยู่ไงมีใช่ไหมมีพระพุทธเจ้าพรรคพระพุทธเจ้าแม่จะนิมนต์อาจารย์เบียร์ไปเป็นหัวหน้าเสียดายอาจารย์ไม่เล่นการเมืองพระอาจารย์ยังไม่ใช่พระนิมนต์ไม่ต้องเจอวันนิมนต์ใช้กับพระโอเคเชิญอัญเชิญไปเสียดายว่ะคือกรณีของคุณพิพัฒน์พูดเรื่องนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าเขาต้องการเอาคะแนนของฝ่ายอนุรักษ์นิยมคะแนนของกลุ่มรักชาติคะแนนของกลุ่มเขาเรียกว่ารักชาติชาตินิยมใช่ไหมก็หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาคือเอาคะแนนกลุ่มเราจะเห็นตั้งแต่หัวหน้าพรรคหัวหน้าพรรคนี้คุณอะไรพรรคไหนไม่ได้พูดพรรคในพรรคคุณพิพัฒน์เนี่ยคุณอนุทินไงใช่ผมจะทดสอบความรู้คุณไงว่าคุณมีความรู้ทางการเมืองหรือไม่นึกไม่ทันใช่ไหมไม่ผมนึกทันไงแต่ว่าผมว่านั่งกับอาจารย์เบียร์มากนึกว่าคุณอนุทินใช้เรื่องกูโอเคคุณหนูหัวหน้าพรรคเขาเนี่ยพูดก่อนหน้านี้แล้วคุณเห็นไหมว่าพวกที่รักลุงตู่ใช่ไหมก็รักลุงหนูด้วยเห็นไหมลุงตู่ไม่เล่นการเมืองแล้วก็มาลุงตู่นี่เขาอะไรเขาเรียกว่าเทคโอเวอร์คะแนนของอนุรักษ์นิยมที่เคยเลือกลุงตู่ประโยคนี้ไม่ผิดไงใครที่รักลุงตู่ก็รักผมแต่ว่าถ้าสมมติเกิดมาบอกว่าอย่างที่อาจารย์เบียร์บอกถ้าเกิดความหมายของเขาคือกำลังสร้างความแตกแยกอันนี้ที่ผมเล่าให้ฟังว่าอันนี้แหละมันอยู่ในหมวดเดียวกันคือเขาต้องการชิงคะแนนนิยมผมกำลังลำดับให้ฟังว่าหัวหน้าพรรคเริ่มต้นก่อนใช่ไหมแล้วมาจากหลังจากนั้นก็มาเรื่องรักชาติแล้วหลังจากนั้นเจพึ่งสุภมาศอิสระภักดีก็สัมภาษณ์ใช่ไหมไม่เลือกเราเขามาแน่คือยุทธศาสตร์ของเขาเนี่ยที่เขาเปิดว่ายุทธศาสตร์เลือกตั้งอย่างมียุทธศาสตร์เขาต้องการเอาคะแนนของอนุรักษ์นิยมมาอยู่ฝ่ายเขาฝ่ายเดียวเอางี้เวิร์กไหมคำเดียวเลยเวิร์กไม่เวิร์กวิทยาศาสตร์เนี่ยเวิร์กไม่เวิร์กทั้งหมดแล้วสรุปแล้วสำหรับผมนักวิเคราะห์การเมืองคุณต้องฟันธงไปเลยว่าไม่เวิร์กผมว่าไม่เวิร์กไงไม่เวิร์กโอเคจบไม่เวิร์กนะฮะ
ไม่เวิร์กเขาจบไหม ผมไม่รู้ คุณบอกให้เขาจบบอกไม่เวิร์กฟังผมหน่อย ถ้าไม่เวิร์กในมุมของคุณเทพไทย คิดว่าใครจะจัดตั้งรัฐบาล อันนี้ยังไม่ต้องตอบนะ โอเค เดี๋ยวผมถามคุณก่อนนะ แต่ผมขอเนี่ยไปที่ประเด็นของพรรคกล้าทำนิดนึงไม่รู้ว่าช่วงนี้นะฮะอีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งในวันที่8 กุมภาพันธ์นะฮะ พรรคกล้าทำเนี่ย พรรคกล้า ต้องให้อาจารย์เบียร์วิเคราะห์เพราะว่าวิเคราะห์ในเชิงทำกล้าทำธรรมะนะไม่ใช่ทำมุไม่ใช่ทำโทสะอามทำนะคุณ เอางี้ แล้วก็วิเคราะห์เนี่ยผมคิดว่าถ้าอาจารย์เบียร์วิเคราะห์เนี่ยอาจารย์เบียร์วิเคราะห์ด้วยความสุขุมรอบคอบ อาจจะไม่ได้ไปพะเยา อ๋อแต่ถ้าคุณเทพไทยวิเคราะห์ มีสิทธิ์ไปพะเยาไปกินข้าวเย็นไปกินกาแฟพะเยายุ่งอีกผมเนี่ย เอาอย่างนี้คุณผู้ชมข้อมูลคืออย่างนี้ครับพรรคกล้าทำของท่านผู้กองธรรมนัฐพรหมเผ่านะครับน่าจะเจอมรสุมหนักเลยนะฮะในช่วงก่อนเข้าสู่การเลือกตั้งอีกไม่กี่วันจากนี้นะครับเนื่องจากว่าผู้สมัครสสของพรรคตัวเต็งเลยนะฮะถูกขุดคุยครับ4 คนพร้อมๆกันเลยนะครับหนักๆเลยนะฮะ ครับ คนนี้ครับคุณผู้ชมครับราชบุรีจังหวัดราชบุรีเขต 5เขต 5ก็มีอำเภอดำเนินสะดวกด้วยนะฮะและยังมีอำเภอบางแพด้วยนะฮะอยู่ในนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมก็คือคุณชัยทิพย์กมลพันทิพย์คุณชัยทิพย์เป็นผู้สมัครสสของจังหวัดราชบุรีเขต 5คนในพื้นที่เรียกกันว่าสจเสง ครับ สจเสงคือท่านนี้นะฮะคนซ้ายมือนะสจเสงเนื่องจากว่าท่านเคยเป็นสจมาก่อนนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้เองปปชชี้มูลความผิดจริยธรรมร้ายแรงปมลักลอบเล่นไพ่ฮะเล่นไพ่ในสภาเมื่อปี 2566 ครับแต่เจ้าตัวออกมาอัดคลิปพร้อมบอกว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยขอแค่ชนะเลือกตั้งให้รู้ว่าชาวบ้านรักก็พอคุณผู้ชมครับความหมายของท่านก็คือว่าจะโดนปปชชี้มูลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ถ้าชาวบ้านเลือกผมกลับมาแค่นี้ผมก็พอแล้วแต่ไปดูคลิปที่เขาพูดในประเด็นนี้นะฮะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันฟังครับเจกได้ข่าวว่าปปชชี้มูลเจกเรื่องเล่นไพ่ในสภาเจกคิดว่าไงอ่ะไม่เป็นไรทำไมอ่ะก็เจกนึกอยู่แล้วไงว่าข่าวเนี่ยจะต้องมีอะไรมาในช่วงนี้แหละ แต่เจกไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าวันเลือกตั้งเนี่ยขอแค่ชนะ ให้รู้ว่าชาวบ้านรักเจกแค่นั้นเจกก็พอใจแล้วจริงดิจริงดิ อุ้ยอย่างนี้นะฮะคือผมพอเป็นคลิป TikTok อันนี้น่าจะมานี่มาจาก Facebook หรือ TikTok ทีมงาน Facebook ใช่ไหมโอเคใน TikTok น่าจะมีด้วยใช่ไหมเราไม่แน่ใจเดี๋ยวเช็คนิดนึงนะครับแต่สุดท้ายมันเป็นการทำคลิปแหละแต่กำลังจะบอกว่าเขาก็ไม่ได้สนใจหรอกไม่ได้ปปชโอเคก็มีไปแต่สุดท้ายคือถ้าประชาชนเลือกเขารักเขาแค่นี้ก็พอแล้วช่วงหลังก็มีหัวเราะเยาะเย้ยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าหัวเราะออกมาทำนองนี้คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคุณผู้ชมตัดสินเลยนะครับแต่ในฐานะกูรูทางการเมืองนักวิเคราะห์การเมืองดูแบบนี้แล้วเนี่ยเฮ้ยไม่เหมือนไม่สนไม่แคร์เลยหรือเปล่า โนสนโนแคร์ อันนี้เป็นการฆ่าตัวตายทางการเมืองไหมหรือว่าไม่เกี่ยวหรือว่าแค่ประชาชนเลือกก็จบ คือไม่ใช่คือโดยหลักแล้วเนี่ยนักการเมืองพอปปชชี้มูลเนี่ยมันจบแล้วไงนะชี้มูลเนี่ยโดยทางการเมืองก็ถือว่าจบแล้วแต่ว่าสจเสงเนี่ยเขาเชื่อมั่นไงเชื่อมั่นในฐานเสียงของตัวเองแล้วเขาก็คิดว่าถ้าหากว่าเขาผ่านการเลือกตั้งเสียงประชาชนเนี่ยฟอกเขาในความรู้สึกเนี่ยฟอกเขาได้ไงแต่ทางกฎหมายมันฟอกไม่ได้ไงก็เหมือนบางคนเวลาโดนคุณดูเวลาโดนคดีเนี่ยเห็นไหมล่ะแต่บอกเฮ้ยประชาชนเห็นไหมประชาชนเลือกผมมาคือถ้าหากว่าประชาชนเลือกแล้วมันหลุดคดีเนี่ยนะไม่ต้องมีศาลไงก็ให้มันมาเลือกตั้งกันไงใช่ไหมอันนี้สจเสงเนี่ยผมคิดว่าเขามั่นใจว่าคะแนนเสียงเขากำลังดีแล้วพอโดนเรื่องนี้เขาก็คิดว่าเขาไม่ระคายผิวแสดงว่ามั่นใจถ้าอย่างนี้ไม่มั่นใจก็หัวเราะถ่ายคลิปก็หัวเราะเห็นไหมล่ะถ้าอย่างนี้คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่เขต 5ใช่ไหมฮะของจังหวัดราชบุรีนะครับถ้าท่านชมรายการอยู่ณตอนนี้ส่งข้อความเข้ามาหน่อยอยากรู้ว่าท่านคิดยังไงคอมเมนต์มาหน่อยคิดยังไงนะครับอาจารย์เบียร์แน่นอนในมุมของทำ ไม่รู้อาจารย์จะวิเคราะห์ในประเด็นนี้ได้ยังไงแบ่งเป็น2อย่างนะอย่างแรกก็คือตัวของผู้สมัครเองอย่างที่2ของเสียงที่เขามั่นใจก็คือประชาชนในพื้นที่ต่อให้จะเจอประเด็นแบบนี้บางทีเขาอาจจะมองเป็นเรื่องเล็กก็ได้นึกออกปะก็เล่นไพ่แล้วยังไงแต่อย่าลืมนะฮะอันนี้คือท่านเป็นผู้แทนอันทรงเกียรตินะครับในสถานที่อันทรงเกียรติแล้วไปนั่งเล่นไพ่ในนั้นเนี่ยมันใช่หรือไม่อาจารย์เบียร์คิดเห็นยังไงคุณผู้ชมผมขออนุญาตนิดเดียวผมต้องเบรกสั้นๆนิดเดียวแล้วเดี๋ยวกลับมาฟังอาจารย์เบียร์ในประเด็นนี้นะครับเดี๋ยวเราวิเคราะห์กันต่ออีกหลากหลายประเด็นยังมีประเด็นของเสียงคุณอนุทินที่จริงๆแหละปราศัยไปแล้วแหละสุพรรณบุรีแล้วท่านพูดถึงบรรพบุรุษ
ก็คือท่านบรรหารในมุมของทั้งสองท่านนะที่เอามาโทษนะด้วยความเคารพท่านบรรหารนะครับและพี่ท็อปด้วยนะฮะแต่ท่านพูดบนเวทีแล้วเหมือนแบบอะไรเรียนเชิญท่านมาอยู่ในถ้วยแก้วอะไรคิดเห็นอย่างไรมุมธรรมะด้วยนะวันนี้ไหนๆอาจารย์เบียร์มาละพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนใครที่มองหาเครื่องปั่นเร็วแรงระดับมือโปรนะครับเชฟขอแนะนำเครื่องปั่นอเนกประสงค์ Power Pro เครื่องนี้นะครับซึ่งปั่นได้หลากหลายเมนูจาก Seeger Electric นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับและเครื่องปั่นนี้มีขนาดใหญ่พิเศษถึง 2 ลิตรปั่นได้เยอะเร็วแรงละเอียดนะครับและที่สำคัญนะครับมอเตอร์สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมากันต่อครับผมไปเถียงยังอยู่กับอาจารย์เบียร์นะฮะแล้วก็คุณเทพไทยเสนพงศ์นะครับพูดคุยกันต่อเลยนะครับกับประเด็นนะที่เราเปิดไปเมื่อสักครู่นี้ที่จังหวัดราชบุรีนะครับก็คือสจ.เสงนะฮะที่ท่านอดีตเป็นสจ.นะฮะก็เลยติดปากชาวบ้านเรียกว่าสจ.เสงก็มีความมั่นใจเหลือเกินนะครับถึงแม้ปปช.จะชี้มูลความผิดจริยธรรมร้ายแรงในการเล่นไพ่ในสภาก็ตามนะท่านก็มั่นใจว่ายังไงชาวบ้านก็เลือกแหละใช่ไหมก็บอกให้ขอให้ชาวบ้านเลือกก็พอรายแค่นี้ก็พอละรักละอย่างอื่นไม่สนใจละอาจารย์เบียร์มองประเด็นนี้อย่างไรในมุมของธรรมพระเจ้าบอกว่าการเล่นอบายมุขเนี่ยเป็นทางเสื่อมอบายมุขคือทางเสื่อมเสื่อมอะไรก็แล้วแต่ว่าเสื่อมอะไรอย่างในบริบทนี้อาจจะเสื่อมชื่อเสียงก็ได้ อาจจะเสื่อมยศในอนาคตข้างหน้าก็ได้แต่มันเดินไปสู่ความเสื่อมแน่นอนเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วถ้าคนยังทำอย่างดูในกรณีคลิปที่ตอนท้ายดูเหมือนจะหัวเราะสนุกสนานซึ่งอาจารย์ไม่รู้เจตนาที่แท้จริงของเขาแต่ถ้าเป็นเจตนาไม่ดีมั่นใจว่าตัวเองจะได้พื้นที่แน่นอนในการที่จะไปหาเสียงในครั้งนี้อันนี้เรียกว่าขาดฮิริโอตปปะขาดความละอายชั่ว
ขาดความเกรงกลัวต่อความบาปที่จะเกิดขึ้น จากการกระทำผิดของตนเอง ซึ่งเป็นเรื่องของความผิดของจริยธรรมคุณธรรมอย่างร้ายแรงเพราะฉะนั้นสุดท้ายมันไม่ใช่ที่ที่จะเข้าไปกระทำแบบนั้น แต่ก็ไปทำสุดท้ายแล้วถ้าประชาชนยังเลือกคนแบบนี้เข้ามาเป็นผู้แทนของตนเองอ่ะก็แสดงว่าตัวเองก็เป็นพวกเดียวกันกับคนที่มีลักษณะพฤติกรรมสันดานแบบนี้เช่นเดียวกันมันก็ไม่ได้ต่างกัน แสดงว่าพื้นที่นี้โดยมากเป็นคนที่ขาดคุณธรรมมีความอาจจะก็ไม่อยากใช้คำว่าโง่เขลาเบาปัญญาแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องพูดในลักษณะแบบนั้นตรงไปตรงมาว่าโดยความเป็นจริงแห่งธรรมเนี่ยก็ต้องว่ากันตำหนิกันตามเหตุตามปัจจัยว่าการกระทำแบบนี้มันเป็นการกระทำที่ผิดจริยธรรมคุณธรรมตัวเองเป็นผู้นำอันทรงเกียรติเป็นตัวแทนอันทรงเกียรติของประชาชนแต่กลับไปทำพฤติกรรมที่ไม่สมควรแล้วยังมั่นใจมั่นหน้าว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถได้พื้นที่เสียงของตัวเองเนี่ยกลับไปนั่งในสภาเหมือนเดิมก็แสดงว่าอะไรเขาไม่ได้รู้สึกผิดกับสิ่งเหล่านี้เมื่อเขากลับเข้าไปเขาอาจจะมีโอกาสทำแบบเดิมหรือทำมากกว่าเดิมยิ่งขึ้นไปก็ได้เพราะจะยังไม่เห็นมีลักษณะของการขอโทษยังมีลักษณะของการออกมาแสดงความรับผิดชอบว่าตัวเองจะรับผิดชอบกับบทบาทเหล่านี้ยังไงแสดงออกมาให้เห็นความละอายจากพฤติกรรมที่ตัวเองโดนชี้มูลความผิดเหล่านี้เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยการกระทำแบบนี้ถ้าเรายังเลือกคนที่เรารู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกมันแค่นิดน้อยเองแต่เขายังทำประโยชน์ได้กับบ้านเมืองถ้าเรายังมองความผิดเพียงเล็กน้อยเป็นเรื่องที่ยอมรับได้สุดท้ายแล้วเขาจะทำเรื่องผิดใหญ่โตจนในที่สุดท้ายมันจะพาประเทศชาติบ้านเมืองล่มจมไปหมดจำไว้ว่าความผิดทุกอย่างมันเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆเพียงจุดเดียวไม้ขีดก้านเดียวเนี่ยจุดบ้านไฟไหม้ทั้งหลังได้เลยเพราะฉะนั้นเราจะให้คนแบบนี้ไปบริหารประเทศแม้เพียงจังหวัดเดียวมาบริหารจังหวัดเดียวก็ตามแต่สุดท้ายมันอยู่ในพวกพ้องเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าทั้งกลุ่มทั้งก้อนเนี่ยยอมรับคนคนนี้เข้าไปอยู่ในพรรคพวกของตัวเองพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าคบคนพาลให้คบบัณฑิตเพราะการคบคนพาลจะพาให้ตัวเองเนี่ยเดินสู่ความล่มจมชิบหายเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนเราคบคนที่เป็นกัลยาณมิตรพาพรรคของเราหรือกลุ่มคณะของเราเนี่ยไปในทางที่เจริญไม่ไปทางเสื่อมเพราะฉะนั้นพรรคเนี่ยก็ต้องพิจารณาคนด้วยนะไม่ใช่ปกป้องคนผิดเพราะฉะนั้นเวลามีคนผิดมีมูลความผิดอะไรเนี่ยควรจะสับเปลี่ยนคนนะไม่ใช่จะยังยืนยันดันทุลังเจ้าคนเนี้ยไปเข้าบริหารประเทศไปบริหารแล้วสุดท้ายแล้วพี่น้องประชาชนจะต้องยอมรับแบกหน้ากับไอ้คนประเภทแบบเนี้ยที่ผิดแล้วไม่คิดจะแก้ไขที่ผิดแล้วไม่รู้สึกเกิดความละอายคำถามคือความละอายชั่วและกลัวต่อบาปอยู่ตรงไหนแล้วสุดท้ายมันจะเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองได้ยังไงแต่ถ้าในความเป็นจริงแล้วคุณเทพไทยถ้าคนที่ทำพื้นที่เขาอาจจะเป็นคนที่ทำพื้นที่มาตลอดอาจจะทำคุณประโยชน์ให้พื้นที่ผมไม่รู้นะครับเพราะผมไม่รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวแต่หมายถึงว่าคนในพื้นที่อาจจะสัมผัสถึงความจริงใจของท่านในการแก้ปัญหาของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านท่านเลยมีความมั่นใจแล้วชาวบ้านบอกเฮ้ยก็แค่เล่นไพ่หรือเปล่าผมไม่รู้อะก็โอเคไม่เป็นไรก็หลับก็ลืมตาข้างนึงหลับตาข้างนึงผมแบบนี้ได้ไหมว่าอยากให้สจ.เสงมาฟังอาจารย์เบียร์พูดผมเชื่อว่าที่เราไปฟังได้ฟังนะฮะนี่ขนาดผมฟังผมจะบรรลุโสดาบันแล้วเนี่ยไม่แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงนะฮะชาวบ้านพื้นที่อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะอาจจะเป็นอย่างนั้นผมไม่รู้นะพูดไงว่าเลือกผู้แทนแบบไหนชาวบ้านจะเป็นแบบนั้น ผู้แทนเนี่ยนะบ่งบอกถึงชาวบ้านนะคุณเป็นผู้แทนนะแล้วก็บุคลิกเป็นแบบนี้เนี่ยชาวบ้านที่เลือกคุณมาเนี่ยไม่ห่างจากคุณมากหรอกเพราะฉะนั้นชาวบ้านต้องคิดได้ดีถ้าจะเลือกผู้แทนมาเนี่ยมันสอให้เห็นถึงสันดานของคนในพื้นที่ว่ามันเป็นอย่างไรไงอันนี้คือกรณีสจ.เสงเนี่ยก็พอรู้จักนะผมก็พอรู้จักแล้วเขาก็อยู่ในแวดวงการเมืองแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใกล้ชิดมากแต่ว่านักการเมืองเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยพอปปช.ชี้มูลแล้วเนี่ยต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวแล้วก็ต้องพิจารณาตัวเองโอเคนั่นคือสิ่งที่เขาควรปฏิบัตินะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้นะสแกน QR Code หน้าจอนะครับไปที่ Terror Digital ใน YouTube นะครับ Facebook คือถกไม่เถียงเดี๋ยวไปถกกันต่อในออนไลน์นะครับเพราะเวลาทางทีวีกำลังจะหมดลงแล้วแต่สิ่งสำคัญคุณผู้ชมครับประเด็นคลิปเสียงหลุดจำได้ไหมคลิปเสียงหลุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับที่มีการปล่อยโดยทนายอั๋นหลายคลิปไหนอะทนายอั๋นที่ปล่อยคลิปออกมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าเลือกส้มจะมีปฏิวัติแน่นอนโอเคแดงเหรอแดงเขาบอกว่าเจ้านายไม่เอานายใหญ่ไม่เอาเราก็ไม่รู้นายไหนนะฮะแต่ไม่เอากลายเป็นคลิปนี้คือคนที่ถูกพาดพิงถึงก็ไปแจ้งความบอกว่าคลิปนี้มันเป็น AI มันไม่ใช่ตัวเขาแต่คุณผู้ชมครับวันนี้เองคนที่อยู่ในคลิปมานั่งแถลงก็ออกมาบอกคนที่คนอัดออกมาบอกผมเป็นคนอัดคลิปเองครับใช่แล้วก็ยืนยันว่าเป็นคลิปจริงเอาสิครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวเรา ตามไปใช่ไหม วิเคราะห์กันในฮะ ตามไปในออนไลน์ใช่ ก็ ไหม ไม่เลยออนไลน์ตอนนี้เลยนะฮะอาเซียนทีวีนะฮะคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ โอเค คุณอาจารย์เบียร์ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา อยากมีบ้านนึกถึงแอปบ้านบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Android อยากมีบ้าน อานนท์ถนอมวงศ์หรือสจ.ตูนในคลิปนะครับ ก็ธันวาคมประมาณ8โมง46 นาที8โมงเช้านะครับ ก็ได้อยู่กับท่านนายกอยู่ด้วยกันนะครับ ก็คุยทีนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรซึ่งก่อนหน้านั้นนะก็มีข่าวลือต่างๆนานานะครับว่ามีการคุยคมคู่มีอะไรแบบนี้นะครับก็เลยบันทึกคลิปไว้นะครับเพื่อป้องกันตัวเองปีชาหรือในยกหมู่นะครับก็บอกว่าผู้ที่โทรมาในคลิปก็คือเสียงของท่านที่ปรากฏอยู่ในคลิปเนี่ยนะครับเขาใช้โทรศัพท์ของน่าจะเป็นลูกน้องเขามั้งครับเป็นเบอร์ตามชื่อที่ปรากฏในคลิปนะครับเบอร์โทรศัพท์คุยเราก็จะน่าจะใช่ครับเพราะว่าก ลับมากันต่อนะครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์ที่ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นการให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงเช้านี่เองนะฮะประมาณเที่ยงก่อนเที่ยงประมาณเที่ยงนี่แหละฮะที่ทางด้านของพรรคเพื่อไทยโดยคุณชูศักดิ์สิรินินรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับพร้อมด้วยคุณพนมโพแก้วกับผู้สมัครสสจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็คุณอานนท์ก็คือสจ.ตูนนะคุณอานนท์ถนอมวงศ์คนนี้แหละเป็นอดีตสจ.กาญจนบุรีแถลงเปิดโปงกรณีคลิปเสียงครับซึ่งก่อนหน้านี้อันนี้อาจารย์เบียร์ก็จะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันนะฮะก่อนหน้านี้มันมีคลิปเสียงออกมาจากทนายอั๋นบอกว่านี่แหละมันมีคลิปเสียงที่ออกมาแล้วมีการพูดว่าถ้าเลือกส้มจะปฏิวัตินะแล้วแดงเนี่ยนายใหญ่เขาไม่เอา
ประมาณนี้นะครับ 3 ประเด็น แล้วอีกประเด็นหนึ่งคือ ถ้าเลือกภูมิใจไทย ใจไทย ภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลทุกอย่างจะเรียบร้อย นั่น เพราะว่าคนนี้ที่ถูกพาดพิงว่าเป็นเจ้าของเสียงที่พูดอ่ะ ครับ เขาไปแจ้งความเขาบอกนี่ไม่ใช่เสียงผม มันคือ AI คนนั้นก็คือคุณศักดาวิเชียรศิลป์ซึ่งคุณศักดาวิเชียรศิลป์ท่านปัจจุบันเป็นผู้สมัครสสจังหวัดกาญจนบุรีพรรคภูมิใจไทย ครับ แล้วท่านก็ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยด้วย นะครับตรงนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องเลยฮะเพราะว่าสจตูนก็ยืนยันว่าผมเป็นคนอัดเสียงเอง ก็เลยเกิดคำถามว่าอ้าวแล้วอัดทำไมอ่ะเสียงอ่ะเขาบอกว่าอ๋อช่วงนี้มันมีข่าวลือเรื่องของการข่มขู่ก็เลยป้องกันตัวก็เลยอัดเสียงป้องกันตัวเอาไว้แต่วันเนี้ยมานั่งแถลงอ้าวข้อมูล2 ชุดไม่ตรงกันละไม่ตรงกันคืออะไรฮะคนหนึงบอกว่าเฮ้ยมันเป็น AI มันไม่ใช่เสียงผมจริงนะผมไม่แจ้งความเรียบร้อยส่วนอีกคนหนึ่งคนที่เป็นคนอัดบอกอ๋อยืนยันว่าใช่ครับไม่ใช่ AI ครับเพราะว่าผมอะนะได้ยืนยันว่าเบอร์ที่โทรมาเป็นเบอร์ลูกน้องคนสนิทของฝ่ายนั้นอ้าว ทำไม นักวิเคราะห์การเมืองมองเกมนี้มันไปยังไงแล้วเพื่ออะไร ก็ คลิปเสียงนี่คือถ้าเขาเป็นคนอัดแสดงว่ามันมาจากใครล่ะมาจากฝั่ง ก็ ของ คนอัดเขายืนยันแล้ว ถูกไห ผม มเข้าใจว่าพอคลิปนี้หลุด คุณศักดาชื่อไปเลยเพราะเขายืนยันแล้วนะว่าเป็นเสียงคุณศักดานะ คุณศักดาไปแจ้งความว่ามีคนใส่ร้ายทั้งที่เขาไม่ได้บอกว่าคุณศักดา เสียงนี้เป็นของคุณศักดานะก่อนที่ไปแจ้งความที่สพสังขบุรีนะ ไม่มีใครบอกว่าเป็น ไม่มีกรศักดาแต่ว่าเหมือนว่าแกร้อนตัวไงไปแจ้งความไว้เลย แจ้งความไว้ก่อน ใช่ บอกว่าเป็น AI ใช่ผมเนี่ยบังเอิญว่าผมเนี่ยพอมีพวกอยู่แถวเมืองการบ้าง เอ้ยคุณนี่ก็กว้างขวางมากนะคุณ ผม มีพว กว้างขวางผมเป็นคน กว้างขวางมากนะอาจารย์เบียร์โธ่คุณ เนี่ยเขาบอกเลยนะว่าอาจารย์เบียร์ไม่ต้องรู้จักนักการเมืองคนอื่นแล้วรู้จัก ผมคนเดียว คือครอบ ครอบจักรวาล โอเค ใช่ไหม มีพรรคพวกอยู่ที่กาญจนบุรี เขาก็เลยฟังว่า ผมถามเขาว่า ถามว่า เสียงที่ฟังเนี่ยเสียงใครเสียงใช่ไหมเขาบอกโอ้1,000%แล้วผมก็ถามว่าเอ้าแล้วมันทำไมมันต้องถูกอัดเทปใช่ไหมก็เรื่องคือสจตูนนี่อดีตสจนะครับอดีตสจแล้วแกลาออกแล้วไปสมัครนายกเทศมนตรีแล้วไปแข่งกับลูกน้องคุณศักดา และแพ้ลูกน้องคุณศักดาคุณศักดาเนี่ยจะย้ายจากเขตปัจจุบันที่ลูกสาวลงเขตเดิมนะจะขึ้นปาร์ตี้ลิสต์แล้วเอาคุณพนมเนี่ยโพแก้วเนี่ยมาด้วยพนมโพแก้วไม่มาพอไม่มาก็ทางผู้ใหญ่ในพรรคและสนก็บอกว่าให้คุณศักดาเนี่ยไปลงเองคุณศักดาก็เลยไปลงพอคุณศักดาไปลงคุณศักดาก็อยากจะได้หัวคะแนนไงพออยากได้หัวคะแนนไอ้คนที่สมัครนายกเนี่ยได้เป็นไอ้คนที่ชนะนายกเนี่ยได้เป็นหัวคะแนนแล้วแกก็อยากจากฝ่ายแพ้เอาทั้ง2ฝ่ายมาเป็นหัวคะแนนก็โทรไปหาไงพอโทรไปหาก็คุณก็ดูเวลาแกพูดสิก็บอกอิทธิฤทธิ์ว่าให้ต้องมาอยู่กับผมคุณจะโยกย้ายตำแหน่งอะไรยกเว้นผู้ว่าเขาย้ายกันเสร็จแล้วคุณบอกผมทำให้หมดใช่ไหมพรรคผมเนี่ยได้เป็นรัฐบาลอยู่แล้วเพราะเป็นรัฐบาลเนี่ยทุกอย่างจะเรียบร้อยไอ้พรรคส้มเนี่ยไม่ได้เป็นอยู่แล้วถ้าเป็นก็ถูกรัฐประหารไอ้พรรคแดงเนี่ยนะถ้าหากว่านายใหญ่เอาเนี่ยทักษิณก็ไม่ติดคุกหรอกจะตั้งรัฐบาลไม่ได้คือพยายามโปรโมทว่าโน้มน้าวให้มาเชียร์ไงพอสุดท้ายไอ้นี่มันอัดเทปไงเพราะฉะนั้นผมจะบอกให้คุณทราบนะคุณจะไปพูดทางโทรศัพท์ซีซัวไม่ได้นะสมัยนี้มันอัดเทปแล้วมันมีอะไรผมก็บอกเตือนคุณไงผมไม่ได้เล่นการเมืองไม่ว่าเล่นการเมืองหรือเรื่องอื่นนะยิ่งไปกันใหญ่ผมไม่มีเพราะอะไรนี่ผมเคยโดนบางคนเนี่ยมันตั้งเป็นโปรแกรมเลยนะโทรเข้ามาปั๊บมันอัดเลยอันนี้นี่แหละคุณศักดาแกรู้เท่าไม่ถึงการว่าแกไม่รู้แสดงว่าพูดนี้คือที่คุณศักดาไปแจ้งความบอกว่าไม่ใช่เสียงแกเป็น AI เนี่ยไม่จริงเหรอก็สจตูนก็บอกมันรับมันตึกเสียงเองเวลาเท่าไหร่ก็ใช่ไงแต่หมายถึงว่าก็คุณศักดาไปแจ้งความไว้ไงว่ามันไม่ใช่นั่นแหละแกไปแจ้งความแล้วจะไปยังไงก็เราไม่รู้ว่าเป็นแจ้งแก้เกี้ยวไปหรือเปล่าล่ะใช่ไหมล่ะก็เป็นไปได้อีกต้องปฏิเสธไว้ก่อนดิก็เป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีนี้นะผมก็บอกว่าอาจารย์ชูศักดิ์อาจารย์ผมอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินินท่านนั่งมาแถลงหัวหน้าพรรคใช่ หัวหน้าพรรคงานนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยประเด็นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นประเด็นการเมือง3ประเด็นยังไง1
โฆษณาพรรคภูมิใจไทยว่ายังไงได้จัดตั้งรัฐบาลแน่ โอเค อันนี้ตรงกับใครรู้ไหมตรงกับความวิเคราะห์ของอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทอง ที่บอกว่าเขาดีลจะตั้งรัฐบาลกันแล้ว แล้วเขาล็อกสเปคให้อนุทินเป็นนายก โอเค และสุภชัยจะฟ้องอาจารย์เจิมศักดิ์หาว่าใส่ร้ายผมใส่ร้ายบ้าอะไรบางซุปก็บอกว่าจะเป็นนายกก็เป็นข่าวดีอยู่แล้วคุณควรจะขอบคุณเขาไปฟ้องก็ได้ยังไงใช่ไหมสองบอกพรรคส้มถ้าเป็นรัฐบาลจะถูกรัฐประหารใช่ไหมคุณเห็นอาจารย์ปิยบุตรผมไม่ได้ตอนนี้ทัวร์อยู่อีสานอะคาราวานอยู่อาจารย์ปิยบุตรบอกเลยบอกว่าการเมืองไม่ใช่การเมืองสามก๊กการเมืองเป็นการเมืองสองขั้วคือการเมืองเดิมกับการเมืองใหม่ถ้าคุณอยากได้การเมืองเดิม เลือกพรรคภูมิใจไทยอยากได้การเมืองใหม่เลือกพรรคประชาชนโอเคหัวก้อยเอาไว้ชัดไม่ต้องกักจบนี่คือประเด็นที่ 2ประเด็นที่ 3คือที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยนะจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะนายใหญ่ไม่เอาซึ่งผมก็ไม่รู้ว่านายใหญ่ใครนะเราก็ไม่รู้ไม่เอาแต่ว่าอันนี้เราเห็นจากดร.เชนดร.เชนดร.ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยขึ้นเวทีดีเบตพอเขาถามว่าจะจับมือกับใครไม่จับมือกับใครบ้างดร.เชนบอกจับได้หมดเปิดโอเพนได้หมดใช่ไหมเพราะอะไรเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าไม่สามารถเป็นขั้วจัดตั้งรัฐบาลได้ขออาศัยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลใครขึ้นกูก็ขอร่วมด้วยเพราะเจ้าของพรรคคุณทักษิณยังอยู่ในเรือนจำคลองเปรมคดีชั้น 14 ก็ยังไม่จบใช่ไหมคดี112ยังอยู่ในศาลอุทธรณ์คดียึดทรัพย์ยังเต็มคาราคาซังอยู่คุณยิ่งลักษณ์ก็ยังไม่ได้กลับมาถ้าหลุดจากขั้วอำนาจไปเมื่อไรยาวเลยเจ๊งหมดออกจากร่มเงาอนุรักษ์นิยมเมื่อไรเจ๊งบงใช่ไหมก็อยู่ต่อเพราะฉะนั้นอันเนี้ยนัยยะในการพูด3ประเด็นเนี้ยมันสื่อให้เห็นถึงสถานการณ์ทางการเมืองในตอนนี้นี่คือสิ่งที่กูรูการเมืองนักวิเคราะห์การเมืองอิสระเสรีวิเคราะห์ไว้คุณผู้ชมฟังแล้วคิดเห็นอย่างไรอิสระเสรีเหนืออื่นใดแต่ผมไม่ยืนยันเพราะฉะนั้นผมขอมาในมุมของเป็นพยานถ้าจะต้องไปสืบพยานผมขอเป็นพยานไม่เป็นไรไม่เป็นจำเลยร่วมกาญจนบุรีไม่ไกลแล้วก็มีมอเตอร์เวย์แป๊บเดียวถึงโอเคแต่ผมขอกลับมาที่ประเด็นนี้ก่อนประเด็นเรื่องของคลิปเสียงนะฮะอาจารย์เบียร์นี่ก็พอคร่าวๆแล้วแหละว่าปรากฏว่ามันมีแค่2ประเด็นแหละประเด็นแรกก็คือว่าเจ้าตัวที่ถูกพาดพิงบอกว่าเป็นเจ้าของเสียงอ่ะเขาไปแจ้งความบอกไม่ใช่มัน AI มันไม่ใช่ผมมันเป็น AI แต่ปรากฏว่าคนที่อัดคลิปอ่ะก็ออกมาบอกที่ได้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับบอกอ๋อผมเป็นคนอัดเองแล้วผมยืนยันมั่นใจว่าเจ้าของเสียงก็คือคนนี้แหละมันไม่ตรงกันละจริงเท็จผมไม่รู้นะอันนี้ต้องเข้าสู่กระบวนการแต่ถ้าสมมุติใช้คำว่าสมมติเกิดว่ามันเป็นเสียงเขาจริงแต่ไปแจ้งความมันเหมือนจะถ้าเป็นศัพท์กฎหมายก็คือแจ้งความเท็จเนาะเพราะมันไม่ใช่เสียงเขาใช่ไหมฮะประมาณนั้นเนาะผมไม่รู้คือถ้าพิสูจน์ได้ว่าของคุณจริงแล้วคุณมาเฉยเฉยบอกว่ามันไม่ใช่ของคุณแล้วคุณมาแจ้งความอย่างนี้ก็ข้อหาแจ้งความเท็จได้ซึ่งเราประชาชนเราก็ติดตามเราก็ไม่รู้อันไหนจริงอันไหนเท็จแต่ในมุมของอาจารย์เบียร์ถ้ามองเรื่องนี้เข้ามาแล้วเนี่ยมันบอกอะไรอาจารย์เบียร์บ้างกับพฤติกรรมต่างๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้อาจารย์ไม่มองไปที่ตัวบุคคลแล้วกันเนาะมองเป็นที่ภาพรวมของพฤติกรรมของคนในสังคมทุกๆคนที่เวลาพูดอะไรเนี่ยเวลาจะเล่าจะพูดถึงความไม่ดีของตัวเองหรือพูดอะไรเนี่ยไม่ว่าจะผ่านทางอะไรก็แล้วแต่ที่มีคนกรณีอัดเสียงไว้หรืออะไรไว้หรือจะโดนใส่ร้ายป้ายสีก็ดีอาจารย์ขอพูดในมุมของพฤติกรรมพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลาคนที่กล้ายอมรับความจริงคือพูดตามความเป็นจริงเปิดเผยความเลวความชั่วของตนเองอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วพระพุทธเจ้าเรียกว่าคนแบบนี้เรียกว่าสัตตบุรุษคือยืดอกเลยยอมรับเพราะความจริงจะเป็นการอดทนอดกลั้นต่อการทนต่อการพิสูจน์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าสุดท้ายแล้วพิสูจน์ออกมาจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็ตามสุดท้ายแล้วการกระทำของตัวเองมันจะเป็นเครื่องรับรองพฤติกรรมของตัวเองถ้าตัวเองทำชั่วจริงไอ้ความชั่วก็จะรับรองความชั่วของตัวเองถ้าตัวเองทำดีจริงไอ้ความดีก็จะเป็นตัวรับรองและเป็นเกราะป้องกันภัยของตัวคุณเองเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วก็อะไรก็แล้วแต่ถ้ามั่นใจว่าตัวเองทำสารภาพเลยดีที่สุดเพราะมันจะเป็นเกราะป้องกันรักษาเราดีกว่าแถไถดีกว่าถลายไปเรื่อยว่ามันไม่ใช่มันไม่อะไรเพราะสุดท้ายแล้วมันเป็นการกระทำของตัวเราเองอยู่ดีเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วตามหลักธรรมที่ถูกต้องคือถ้าเราคิดจะช่วยเหลือคนอื่นเราเองต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อนคือการที่เราจะไปดูแลใครในสังคมจะมาเป็นปากเสียงแทนประชาชนเราต้องกลับมาดูตัวเองว่าเราเป็นปากเสียงให้กับตัวเองได้แล้วหรือยังอย่างในบริบทของที่เกิดขึ้นในเหตุปัจจัยตัวนี้เนี่ยสมมติว่าจะจริงไม่จริงอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเขาต้องยอมรับ
ถ้ามันเป็นจริงเขาก็ต้องยอมรับ ถ้าไม่จริงก็ปฏิเสธไปตามเหตุและผล เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วถ้าสมมุติว่ามันไม่จริง แล้วเขาไปแจ้งความอย่างที่บอกว่าเป็นแจ้งความเท็จสุดท้ายแล้วไอ้พฤติกรรมตัวนี้มันจะย้อนกลับมาส่งผลร้ายกับตัวเขาเอง สุดท้ายไอ้ความไม่จริงที่เขาโกหกตอแหลมันก็จะย้อนกลับมาทำลายตัวเขาเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอาจารย์มองถึงภาพรวมของบริบทสังคมว่าจริงๆเราไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะในภาคประชาชนเนาะปล่อยให้เป็นวิบากกรรมคือการกระทำของใครเมื่อใครกระทำกรรมใดไว้กรรมคือการกระทำเขาต้องได้รับผลจากการกระทำของตัวเขาเองไม่มีใครหนีพ้นแต่ด้วยความที่เราเป็นประชาชนอะเราก็อยากจะให้ไอ้คนเนี่ยมารับผลเร็วๆเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะรับผลสักทีนึงเมื่อไหร่ตำรวจจะล่าคอมันก็เมื่อไหร่ผลที่ความเร็วความชั่วของมันจะได้ส่งผลมันจะได้รับผลสักทีนึงคือเราต้องการความสะใจเราต้องการให้มันแบบล่มจมล้มเหลวต่อหน้าต่อตาเราแต่ความเป็นจริงกรรมมันส่งผลเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลว่าต้องเดี๋ยวนี้ตอนนี้หรือมันไม่ได้ส่งผลตามความพอใจของใครแล้วมันส่งผลตอนไหนยังไงอาจารย์มันแล้วแต่บริบทของแต่ละคนไงอย่างเราอย่างเงี้ยอย่างอาจารย์จะยกตัวอย่างเสมอว่าเวลาคนเราดื่มน้ำอย่างคุณทินดื่มน้ำอาจารย์ดื่มน้ำมันจำเป็นต้องปัสสาวะพร้อมกันไหมมันก็ไม่จำเป็นต้องปัสสาวะพร้อมกันถึงแม้เราจะดื่มพร้อมกันนะเวลานี้ถูกต้องเพราะฉะนั้นการที่เขาทำเร็วทำชั่วในเวลานี้มันไม่ได้หมายความว่าเขาต้องรับผลเดียวนี้ตอนนี้ถ้าคนมันมีความฉลาดแกมโกงมันก็จะหาช่องทางในการหลบเลี่ยงหลีกเลี่ยงได้อย่างเราเห็นคนทำชั่วในสังคมเราต้องเยอะตั้งแยะที่เราเห็นกันในกระแสสังคมแต่เข้าไปนั่งในสภาบริหารประเทศมีชื่อเสียงมีลาภยศเยอะแยะไปแต่ยังไม่เห็นได้รับวิบากกรรมหรือการกระทำของตัวเองเลยแม้แต่ครั้งเดียวเราก็เห็นลอยหน้าลอยตากันสังคมก็ด่ากันก็เจอกระจายทุกคนก็รับรู้ทำไมยังไม่ได้รับวิบากกรรมสักทีเพราะเราต้องการให้เขารับผลจากกรรมคือการกระทำของเขาตามความสะใจของเราเองเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วบางคนบอกว่าเดี๋ยวมันก็ส่งผลบางคนรอได้ไงแต่บางคนรอไม่ได้เพราะฉะนั้นความชั่วความเลวของทุกคนจะมีบทลงโทษของแต่ละคนอยู่แล้วเหมือนเราทำชั่วเราก็ต้องได้รับความชั่วถูกต้องป่ะคนทำดีก็ต้องได้รับความดีใครทำแบบไหนมันต้องได้รับผลแบบนั้นแต่แค่เวลาการส่งผลของการกระทำมันอยู่แค่ช่วงเวลาของแต่ละคนว่ามันจะได้รับผลตอนไหนเท่านั้นเองแล้วกรรมนี้มันจะตามสนองในชาตินี้ไหมฮะอันนี้ต้องรอกรรมชาติหน้ามันแล้วแต่มันไม่แต่ก่อนเราเคยพูดนะบอกโอ้ยระวังนะชาติหน้าคุณจะโดนนะแต่หลังๆมาในยุคดิจิทัลนะมันมาเร็วนะบางคนก็แบบว่าทำอะไรไว้แป๊บเดียวเดี๋ยวกรรมมันก็ตามสนองแล้วยุคนี้มันกรรมออนไลน์เมื่อก่อนกรรมติดจรวดยุคก่อนอย่างนี้นะกรรมมาเร็วติดจรวดตอนนี้มันกรรมออนไลน์เมื่ออาจารย์เบียร์พูดถึงกรรมเรื่องกรรมนะอาจารย์เบียร์ผมจะต้องยกคำบาลีมาหน่อยอะไรฮะกรรมมุนาวัตติโลโกแปลว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมใช่ไหมอาจารย์ใช่สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมกุ๊กกุ๊กมีกุ๊กกุ๊กด้วยนะกุ๊กกุ๊กเนี่ยเอาคือแล้วผมเนี่ยนักบาลีนะคุณมีกุ๊กกุ๊กด้วยมีกุ๊กกุ๊กคือสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมก็ต้องติดกุ๊กไงกุ๊ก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 แน่ใช่ไหมล่ะพอผมนี่พอเข้าใจบ้างนี่พอจะเป็นลูกศิษย์อาจารย์เบียร์ได้ไหมเนี่ยแต่อาจารย์ปัจจังเวอมตะวาจาผมรู้ตั้งหลายคำนะคุณอโรคลาปนมาลาภาอโรพนยาปนมาลาภาแต่การไม่มีภรรยาเป็นลาภอันประเสริฐคุณจำมาคุณท่องไว้การไม่มีอะไรนะการไม่มีภรรยาเป็นลาภอันประเสริฐแล้วทำไมพี่มีตั้งหลายคนอ่ะไม่มีโจทย์เหรอโอเคแต่สิ่งที่อาจารย์เบียร์กำลังจะสื่อความหมายคือกรรมมันย่อมตามสนองอยู่แล้วแหละเพียงแต่มันจะมาเมื่อไหร่ยังไงใช่สุดท้ายแล้วคือเหมือนเราทุกคนเรากลับไปถามตัวเราเองว่าเวลาเราทำชั่วเราได้รับไหมเวลาเราทำดีเราได้รับไหมทุกคนมันเดินตามเหตุการกระทำของตัวเองหมดไม่มีเหตุผลมันไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อเขาสร้างเหตุเดี๋ยววันหนึ่งผลมันต้องเกิดขึ้นแต่เราจะเอาความสะใจของเราไม่ได้เพราะทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมันเราอยากทุกคนอยากประชาชนทุกคนอยากหมดอยากให้คนชั่วมันรับผลของการกระทำซึ่งความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแต่สุดท้ายแล้วถ้าเรามวนแต่อยากคนที่ทุกข์ที่สุดคือใครมันก็ประชาชนตัวเราเองเราก็มานั่งไอ้นั่นก็ชั่วไอ้นี่ก็เลวเมื่อไหร่แล้วเราก็เครียดกับการเมืองพูดกับใครก็ปวดหัวพูดกับใครก็ทะเลาะกับเขาเถียงกับเขามึงมันว่าอย่างนั้นคือพอเวลามันมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเราก็จะเครียดตามฝ่ายนั้นๆเพราะเราไปคาดหวังไว้เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วที่อาจารย์ออกมาเตือนเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่อาจารย์ต้องการเตือนประชาชนประชาชนว่าเฮ้ยเมื่อคุณคาดหวังมากเกินไปความทุกข์มันตกอยู่แก่คุณนะเมื่อคุณไปคาดหวังว่าเขาทำชั่วมันต้องได้รับสิมันต้องได้รับเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะนับถือศาสนาฉันไม่นับถือศาสนาดีกว่าเพราะศาสนามันไม่เห็นได้รับกรรมสักทีความเป็นจริงไม่ได้เกี่ยวแต่สุดท้ายเรากำลังบอกว่าคุณต้องสงบสติอารมณ์มีสติอยู่กับปัจจุบันว่า
เราต้องยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริง เลี่ยงไม่ได้ ครับอ่ะถ้าจะให้สรุปอีกประโยคนึงนะ ก็คือหวานพืชเช่นไรได้ผลเช่นนั้นอ่ะประมาณนั้น ภาษาบาลีว่าไง ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ ไม่มีครับ โอเคโอเคกรณีคลิปนี้นะ จะจริงไม่จริงเนี่ยนะ ผมตั้งข้อสังเกตหนึ่งให้ดูว่านะ คุณอนุทินนักข่าวถามอยู่3 วันแล้วก็เนี่ยกำลังจะเปิดเลยจะกำลังจะเปิด มีเสียง เลย เปิดก่อนไหม เปิดเลย คุณโปรยมาสักขนาดนี้แล้วอะผมกำลังจะบอกเลยสองท่านมองเรื่องนี้แบบนี้ใช่ไหมครับคุณอนุทินมองเรื่องนี้แบบไหนไปฟังครับ โอเค ท่านนายกฮะอย่างเมื่อวานทางพรรคเพื่อไทยมีการแถลงว่าจะฟ้องคุณศักดากรณีคลิปเสียงนะท่านนายกได้พูดคุยกับคุณศักดาหรือยังยังไม่ได้คุยเลยเพราะเนี่ยนี่ตอนนี้เรา4 โมงเราอยู่ที่นี่ใช่ไหมศรีสะเกษกันทะลักเดี๋ยว 20:30เนี่ยผมต้องอยู่ที่หาดใหญ่สงขลามันไม่มีเวลาคุยกับใครเลยตอนนี้ แล้วก็เราได้พูดคุยกันแล้ว ตอนที่เราทำการปฐมนิเทศผู้สมัครพรรคภูมิใจไทย แล้วก็บอกแล้วว่าเจอกันตรงนี้ดูแอนดอนสิ่งที่พึงกระทำและสิ่งที่ห้ามกระทำได้พูดกันชัดเจนไปหมดแล้ว ต่อไปนี้ทุกคนรับผิดชอบตัวเองลงไปรับผิดชอบพื้นที่ตัวเองพบกันอีกทีในสภาอันนั้นได้พูดชัดเจนแล้วเพราะนั้นมันไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องไปพูดอะไรกับใครแต่ละคนความรับผิดชอบแต่ละคนเนี่ยไม่ได้มีส่วนอะไรที่พรรคจะต้องไปรับผิดชอบก็ขอให้ทุกคนโชคดีประเด็นนี้ไม่ได้กังวลอะไรไม่ได้กังวลอะไรครับนายจะวิเคราะห์ใช่ไหมฮะสิ่งที่ท่าทีของท่านอนุทินกับประเด็นนี้คือนักข่าวถามอยู่3 วันแล้วคุณอนุทินก็ตอบคำถามเดียวคำเดียวยังไม่เจอระดับรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีมันต้องเจอไม่เจอก็ยกหูคุยถามได้แล้วอันนี้แสดงว่าก็ไม่รู้จะตอบยังไงครับ แล้วก็อังคารที่ผ่านมาเนี่ยก็คุณศักดาแกก็นกรู้ครับเบิร์ดโนนกรู้นะนกรู้เบิร์ดโนแกไม่มาเราตั้งภาษาบาลีตั้งภาษาอังกฤษดูแอนดอนแกบอกใช่ไหมผมว่าไอเนี้ยนะกรณีของคุณศักดาเนี่ยผมว่าเขาคงรู้เต็มอกรู้อยู่เต็มอกซึ้งอยู่ในใจอันนี้ต้องพิสูจน์กันต่อไปเอาเป็นว่าเรื่องนี้ประมาณนี้ก่อน แสดงว่าเป็นความจริงไงหนีความจริงไม่พ้นไงความจริงเป็นสิ่งไม่ตายภาษาบาลีว่าไงอาจารย์เบียร์ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย คุณก็โยนให้เขาภาษาบาลีก็อาจารย์เขาเก่งภาษาบาลีเอางี้ผมขอไปต่อเพราะว่ายังมีหลากหลายประเด็นที่จะคุยกันนะฮะโดยเฉพาะประเด็นที่ภาคใต้นะที่พรรคประชาธิปัตย์นะก็มาร้อนแรงเหลือเกินนะฮะคุณผู้ชมครับกลายเป็นว่าทางด้านของพรรคภูมิใจไทยไม่รู้จะตกมาเป็นที่3หรือเปล่านะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งภาคอีสานเองก็ดีภาคใต้เองก็ดีนะครับในส่วนของภาคใต้เอาภาคใต้ก่อนเนาะภาคใต้ในคุณสุประชัยใจสมุทรจากพรรคภูมิใจไทยมีการประสัยที่สงขลาแบบดุเดือดมากนะครับไม่แน่ใจว่าคุณเทพไทยได้ฟังเนี่ยนะครับแล้วมีเสียงของคุณสุประชัยนะฮะที่ไหนบางช่วงบางตอนที่พูดอยู่ที่สงขลาใช่พูดภาษาอะไรเอาง่ายๆภาษาใต้ป้าที่ผมฟังมันก็มีปนๆกันนะครับแต่พาดพิงตรงๆไปถึงท่านชวนหลีกภัยและพรรคประชาธิปัตย์ว่าถ้าเราไปเทียบกับภาคอื่นไม่ว่าอีสานไม่ว่าเหนือเราจะพบว่าที่อื่นเขาพัฒนาไปมากกว่าเรามากมายโทษใครไม่ได้โทษตัวพี่น้องเองเพราะทั้งที่เขาไม่ทำอะไรพี่น้องก็ยังเลือกเขาฟังครับพี่น้องครับ30 กว่าปีเตทันพิพัฒน์ได้พูดว่าภาคใต้ซึ่งมีศักยภาพถูกทอดทิ้งนั่นคือความจริงที่พวกเราสัมผัสได้ก็คือจริงๆแล้วถ้าเราไปเทียบกับภาคอื่นไม่ว่าอีสานไม่ว่าเหนือเราจะพบประเทศอื่นเขาพัฒนาไปมากว่าเรามากไม่มานานแล้วแต่ว่าภาคใต้เราเนี่ยตันชวนแกท้องแต่เรื่อง4 เลนมันไม่เคยเพิ่มเติมไม่เคยมากขึ้นเหตุผลเหมือนเด็กดร.รัชดาถึงแกเหลือเนื้อเชื้อไขประชาธิปัตย์ว่าพรรคนี้คือดีแต่พูดผมยืนยันครับวันนั้นคือความจริงผมอยู่ตรังพี่น้องรู้จักพระยารัศดานุปดิษฐ์นะครับแกเป็นเจ้าเมืองตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6แล้วก็จังหวัดตรังรุ่งเรืองที่สุดแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยพี่น้องไปตรังก็จะพบว่าตรังก็เหมือนเดิมทั้งที่มีนายกรัฐมนตรี2 สมัยเป็นรัฐมนตรีหลายกระทรวงเป็นประธานสภาอยู่2 สมัยแต่ตรังก็เหมือนเดิมภาคใต้ก็เหมือนเดิมทั้งพี่น้องเลือกประชาธิปัตย์มาโดยตลอดพวกเราพอถึงเวลาอบต.อสม.ใครต่างหลายไปแลงานไปดูงานที่สุพรรณบุรีไปแลสุพรรณแล้วก็เห็นความเจริญเติบโตความรุ่งเรืองของสุพรรณเสร็จแล้วก็กลับมาบ้านเรา
เราก็เลือกประชาธิปัตย์ต่อพ้นก็คือมันก็อยู่ปานนั้นแหล้วครับโทษใครไม่ได้โทษตัวพี่น้องเองเพราะตั้งๆที่เขาไม่ทำไรพี่น้องก็ยังเหลือเขา คุณเทพไทยเสนพงศ์ฟังนี้ฟังสิ่งที่คุณสุประชัยใจสมุทรพูดแล้ว คุณเรียกเขาบังซุปใช่ไหม บังซุป แล้วคุณรู้สึกยังไงนั่นหมายความว่าเขากำลังโทษคุณด้วยหรือเปล่าเพราะคุณก็เคยอยู่นี่เป็นสส ผมเป็น นครศรีธรรม ประ รา ชา ช ธิปัตย์ ใช่ไหมถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่ามันกระทบถึงคุณด้วยเนี่ยที่ไม่เจริญเพราะคุณหรือเปล่า ไม่รู้นะ อันนี้เดี๋ยวให้คุณตอบนะ แต่ที่แน่ๆคุณอนุทินพูดด้วยบอกว่าที่ทางใต้เจริญ เพราะมีคนจากกระทรวงคมนาคมจากภูมิใจไทยไปเป็นเจ้ากระทรวงคมนาคมฟังเสียงหน่อยครับ ในเวลา 6 ปีที่ผ่านมาพรรคภูมิใจไทยกำกับดูแลกระทรวงคมนาคมนะครับ เพราะฉะนั้นถนนทางไม่ว่าจะตั้งแต่ประจวบไปจนถึงนราธิวาสนะครับจึงมีการพัฒนาตลอดเวลาที่กระบี่ก็มีสะพานนะครับเกาะยาวน้อยเกาะยาวใหญ่ไม่รู้พรรคอะไรบริหารประเทศมาตั้งนานไม่เคยมีพรรคภูมิใจไทยมาแป๊บเดียวมีครบครับสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าพรรคภูมิใจไทยทำงานกันเป็นทีมไม่ใช่มาเจอพ่อแม่พี่น้องเฉพาะตอนเลือกตั้งแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะทำตามหลักการไม่มีแต่หลักกูแต่กูในที่นี้คือกูคนใต้ทุกคนยังไงคุณเทพไทยเสนพงศ์ ก็ ประชาธิปัตย์ ขอประทานโทษคือผมเดี๋ยวถ้าพูดไปหาว่าไปแก้ตัวให้ประชาธิปัตย์ผมก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะ แต่ว่าเอากลางกลางๆก็ที่บางซุปพูดเมื่อกี้ผมอาจจะเข้าใจไม่หมดนะ ทำไมฮะเพราะแกพูดภาษาใต้ผมไม่ค่อยถนัดแล้วคุณรู้ได้ไงผมคนใต้คุณรู้ว่าผมคนใต้อาจารย์เบียร์หัวเราะอาจารย์เบียร์ผมกรุงเทพผมกรุงเทพกรุงเทพกรุงเทพแต่ว่าคุณอนุทินพูดเนี่ยผมเข้าใจไงแล้วคุณกรุงเทพติดตองแดงมากเลยนะยังไงคือบางซุปเนี่ยตกลงกันก่อนนะบ้านผมเรียกชันชีตกลงกันก่อนว่าไม่ฟ้องกันถ้าผมอธิบายนะเพราะว่าบางซุปแกขี้ฟ้องไงจะฟ้องนู่นฟ้องนี่ฟ้องไม่หยุดไงก็รู้จักกันไม่ใช่หรอก็รู้จักมันจะฟ้องศาลมันไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วไงใช่ไหมล่ะฟ้องถ้าคุณไปใส่ร้ายป้ายสีเขาฟ้องได้ไม่ผมก็จะตอบโต้ไงบางคุณตอบโต้คุณพูดมาพาดพิงมาผมก็ใช้สิทธิ์พาดพิงใช้สิทธิ์พาดพิงได้แต่ถ้าคุณไม่ได้ไปใส่ความเขาไม่ได้ใส่ความเท็จก็พูดได้เขาจะฟ้องทำไมก็จะไม่รู้วันก่อนผมนี่อาจารย์เจิมศักดิ์บอกว่าคุณอนุทินจะเป็นนายกก็ล็อกสเปคให้คุณอนุทินเป็นนายกแกก็จะฟ้องอีกทั้งที่แกหาว่าใส่ได้อะไรเขาโปรโมทใช่ไหมล่ะโอเคเอางี้สรุปสรุปจะพูดไหมคือเอาอย่างนี้คือผมก็บางซุปผมไม่โต้ดีกว่าเพราะว่าเบอร์แกเล็กไปโต้กับอนุทินอุ้ยเบอร์เล็กเอาเหรอเอาคุณอนุทินเนี่ยนั่นแหละเขาจะฟ้องคุณก็ตอนนี้แหละไปบอกเขาเบอร์เล็กก็เล็กจริงถือว่าจะเอามาพิสูจน์ไหมว่าใครใหญ่กว่าไม่ใช่หมายถึงเบอร์ใช่ไหมโอเคคุณอนุทินเบอร์ใหญ่กว่าอนุทินนายกโอเคคือต้องบอกคุณอนุทินนะอันนี้เขาเรียกว่าพูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่นเพราะแกบอกว่าประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลเนี่ยไม่ทำอะไรเลยแต่ว่าพรรคภูมิใจไทยมาคุม15 ปีคุมกระทรวงคมนาคมทำภาคใต้เจริญเพราะพรรคภูมิใจไทยคือประเด็นนี้เนี่ยถูกตอบโต้จากพรรคประชาธิปัตย์ว่าที่คุณมาด่าว่าโครงสร้างพื้นฐานไม่พัฒนาเนี่ยคุณเรากลับไปดูว่าใครคุมกระทรวงคมนาคมมากที่สุดยาวที่สุดก็คือคุณนั่นแหละไอ้พรรคประชาชนก็ลิซ่าเนี่ยก็ไปโต้เรื่องนี้เหมือนกันก็คุณไปด่าคนอื่นเนี่ยนะคุณชี้ไปเนี่ยใช่ไหมอาจารย์เบียร์ชี้ไปให้คนอื่นเนี่ยมือเนี่ยนิ้วเดียวใช่ไหมแต่เข้ามาหาตัวเอง3อันนี้เหมือนกันไปด่าคนอื่นไอ้ตัวเองอ่ะรับผิดชอบเรื่องนี้ทำไมไม่ทำคราวนี้เนี่ยบางซุปเมื่อกี้ยกตัวอย่างสุพรรณบุรีไปดูงานผมพูดจริงๆนะ2 จังหวัดนะที่มันเจริญและเอาประมาณเข้าจังหวัดได้มากที่สุดเนี่ยผมเป็นผู้แทนผมรู้ว่าเบื้องหลังคืออะไรเบื้องหลังคือคนในจังหวัดนั้นๆเป็นกันมาธิการต่อเนื่องหลายสมัยเป็นทุกปีเหมือนกันเอางบประมาณไปลงในจังหวัดนั้นๆถามว่าคนจังหวัดอื่นเขาเสียเปรียบเขาชอบไหมล่ะคนในจังหวัดคุณน่ะที่เอาไปลงเนี่ยเขาชอบไงเพราะเขาได้ประโยชน์แต่จังหวัดอื่นเขาเสียเปรียบไงที่เขาไม่ได้เป็นกันมาธิการงบประมาณเนี่ยใช่ไหมล่ะคราวนี้นายชวนเนี่ยที่บอกนายชวน4 เลนนะ4 เลน
คือถนน4 เลนเนี่ยที่มาจากนายชวนเนี่ยคือนายชวนเป็นนายกครั้งแรกแล้วแกก็จะขึ้นมาที่กรุงเทพแล้วก็แกก็ไปกราบพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชก่อนเข้ามารับตำแหน่งที่กรุงเทพแล้วไปเจอท่านเจ้าคุณที่วัดพระธาตุครับแล้วก็ไปขอพรท่านเจ้าคุณเจ้าวาดวัดพระธาตุบอกว่าโยมชวนมาอาตมาจะให้พรก็ท่านชวนก็กราบท่านเจ้าคุณก็บอกว่าสีเลนะสุขติยันติเสละนะสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะก็ท่านชวนก็สาธุท่านเจ้าคุณก็บอกว่าไม่ใช่โยมชวนไม่ใช่ว่าให้พรแต่สีเลนนะคือถนน4 เลน ให้ท่านทำถนน4 เลนเป็นนายก อันนี้มุกไปดูทำถนน4 เลนนะ เอาจริงไงให้ทำถนน4 เลนนะนี่ผมเสียเวลากับ3 นาทีที่ผมฟังพี่มาทั้งหมดนี่คือทำไมอันนี้คือเรื่องจริงผมเอาความจริงมาพูดไงแล้วก็มันสอดแทรกด้วยธรรมะไงเพราะอาจารย์เบียร์มาก็ต้องพูดด้วยธรรมะหน่อยไงใช่ไหมสีเลนะใช่ไหมสีเลนะสุกติยันเตสีละนะโภคสัมปทาตายท่านชวนสาธุท่านชวนว่าให้พรแกบอกไม่โยมชวนที่อาตมาพูดให้ไปทำถนน4 เลน4 เลนนะถนน4 เลนนะเอา3 นาทีเขาอ้วกขึ้นนั่นแหละแล้วก็เอาเรื่องอื่นผมจะบอกไอ้คุณบางชุบสุภชัยนะคุณไปถามเนี่ยกี่เรื่องที่ผมจำได้เอาง่ายๆนะ1สปก.อาจจะมีปัญหาในเริ่มต้นใช่ไหมแต่ว่าปัจจุบันนี้สปก.ผมไม่เห็นพรรคไหนกล้าเลิกมีแต่ต่อยอดเจ้าสปก.เป็นโฉนดทั้งนั้นใช่ไหมจะไปเอาหาเสียงทั้งนั้นใครเป็นคนเริ่มล่ะนมโรงเรียนใช่ไหมเด็กที่โตขึ้นเนี่ยปัจจุบันนมโรงเรียนอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนกองทุนกยศที่กู้ยืมคนจบไปเยอะแยะใช่ไหมล่ะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ได้กัน60 ปีขึ้นไปเนี่ยทุกพรรคต่อยอดไปหาเสียงกันอยู่ใช่ไหมล่ะแล้วก็ไอ้เบี้ยอื่นอสมเดือนละ600ก็ประหยัดไปดิตั้งเยอะแยะบางซุกไม่หลบอยู่ตรงไหนวะไม่รู้เรื่องเลยหูหนวกตาบอดไงวะตัวกันละอาจารย์เบียร์เราไม่เราเป็นคนยืนผมว่าเผื่อเขาฟังแล้วกันนี้ในกรณีคุณอนุทินโถพูดไปอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกพูดแก้เกี้ยวที่อ้างคือก็ต้องเรียนว่าจริงๆเนี่ยนะภาคใต้เนี่ยจะบอกว่าประชาธิปัตย์เป็นนายก2 สมัยแต่ว่า2 สมัยสั้นๆคือก็ต้องยอมรับความจริงผมเป็นสสเนี่ยผมรู้ไงว่าอยู่ในรัฐบาลของระบอบทักษิณเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ไม่พัฒนาภาคใต้เพราะเขาบอกแล้วถ้าไม่เลือกไทยรักไทยเขาไม่พัฒนาที่เพิ่งมาพัฒนานี่ต้องให้เครดิตลุงตู่นายชวนเนี่ยเขียนจดหมายถึงลุงตู่ว่าคืนความเป็นธรรมให้ภาคใต้หน่อยเลยในช่วงลุงตู่เนี่ยถนนเลยดีขึ้นพูดในตาสว่างไปเลยจะได้รู้ไงความจริงไงเอามุมเดียวพูดมุมเดียวได้ไงอันนี้มีการเขียนจดหมายจริงนะท่านชวนเขียนจดหมายจริงนะฮะอันนี้คือเรื่องจริงเอางี้เดี๋ยวผมจะไปประเด็นอื่นแล้วไม่งั้นเดี๋ยวโปรดิวเซอร์ก็บอกพี่เรายังมีอีกหลายข้อเลยนะไม่จัดถึงเที่ยงคืนไปเลยไม่ผมจะเลือกแค่บางข้อเอาละผมเลือกบางข้อวันพฤหัสละอาจารย์เบียร์ก็เหนื่อยแล้วพวกเราก็เหนื่อยกันแล้วอาจารย์เบียร์แกไม่กินข้าวเย็นแกจัดได้ยาวเพราะว่าแกกินทานข้าว2 มื้อฉันข้าว2 มื้ออีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงนิดนึงนะครับถ้าถามในมุมของคนไทยเชื้อสายจีนก็คือคนจีนเนี่ยความพระบุรุษของเราคนจีนเหรอคุณคนจีนก็เป็นอะไรวะเราผมให้หลังเจียบุ้ยเจียบุ้ยจีนแผ่นดินใหญ่นะครับมีชื่อเราก็เรื่องของความพระบุรุษเราก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่เราเคารพมากนะครับแต่มันมีประเด็นที่สังคมเขาคงวิพากษ์วิจารณ์กันแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นค่อนข้างมากก็คือสิ่งที่คุณอนุทินได้พูดบนเวทีที่ไปปราศัยที่จังหวัดสุพรรณบุรีก่อนหน้านี้เมื่อหลายวันก่อนนะครับก็ท่านได้พูดถึงท่านบรรหารศิลปะอาชานะฮะอดีตนายกรัฐมนตรีผู้ล่วงลับแล้วก็เป็นคุณพ่อของคุณวราวุฒิศิลปะอาชานะครับโดยช่วงหนึ่งคุณอนุทินพูดไว้อย่างไรฟังพร้อมๆกันครับพี่ก็ต้องการน้องก็น่าจะต้องการพี่เรา2 สีพี่น้องเดินไปด้วยกันตามคำสั่งของพ่อเรามึงจะให้กูจุดธูปเชิญอาบรรหารมาแล้วเข้าทรงกูเหรอมึงจะเอาขนาดนั้นเหรอกูต้องเขียนตารางกอไก่ถึงหอนกคู่แล้วบอกอาครับผมขอทบมาได้ไหมแก้วมันก็จะเดินไปไม้มาลัยต่อเด็กไม้โทได้อาเขาอยู่บนสวรรค์แล้วมึงจะให้กูเรียกมาอยู่ในถ้วยนี่เหรอ
อาจารย์เบียร์ครับ ความคิดเห็นมุมมองในมุมของธรรมะอันนี้ถ้าพูดถึงในมุมของคนจีนเอาละมันเอาอะไรนะเอาโพสต์ขึ้นมาเอาโพสต์ขึ้นมาก่อนมาเอามาอ่านแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมขออนุญาตนิดนึงพอดีทีมงานบอกมีโพสต์มีโพสต์ในนี้นะครับคุณจิตรเกษมแมงปอดูคลิปอนุทินหาเสียงที่สุพรรณพูดว่ามึงจะให้กูจุดธูปเรียกอาบรรหารมาเหรอแล้วพูดสนุกปากต่อว่าจะเรียกมาลงผีถ้วยแก้วแล้วให้ผีขยับตรงตัวนะฮะไม้มาลัยบวกดอเด็กนะฮะบวกไม้โทนะครับหมายถึงอนุญาตให้ท็อปเนี่ยลูกชายย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทยได้เลยทีแรกดูแล้วกูอึ้งแต่ที่ทึ่งยิ่งกว่าคือเห็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณบรรหารเนี่ยยืนอยู่ข้างหลังใครล่ะข้างหลังคุณอนุทินปรบมือถูกอกถูกใจยิ้มหัวเราะนะครับยอมใจจริงๆปกติคนเชื้อสายจีนเขาจะถือมากนะเรื่องการเอาวิญญาณบรรพบุรุษต้นตระกูลมาพูดเล่นอันนี้คือเป็นหนึ่งในคอมเมนต์ที่มันเกิดขึ้นในโลกออนไลน์นะครับมันก็เลยเกิดท่านบรรหารก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ของการเมืองไทยด้วยนะครับแล้วท่านก็ทำคุณประโยชน์ให้กับบ้านเมืองนะโดยเฉพาะในจังหวัดสุพรรณบุรีเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าก็มีน่าจะมีคนไม่น้อยแล้วครับที่นะฮะที่นับถือท่านแต่พอมาเจอแบบนี้ฮะในมุมของอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรจริงๆอันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อที่อาจจะคิดว่าน่าจะพูดเล่นคงไม่ได้มีอะไรจริงจังมากแต่ว่ามันเป็นความไม่เหมาะสมเป็นความไม่เหมาะสมในฐานะของคนในพื้นที่นะสุพรรณบุรีเราก็รู้อยู่ดีว่ามันเป็นเมืองเจริญเมืองหนึ่งเลยที่คุณบรรหารเนี่ยเคยไปบริหารจัดการอะไรไว้เพราะอาจารย์ก็ไปสุพรรณบ่อยเหมือนกันครูบาอาจารย์ก็มีอยู่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มีความเคารพอาจารย์ก็โรงเรียนบรรหารก็มีเชิญอาจารย์ไปบรรยายหลายโรงเรียนอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ค่อนข้างให้ความเคารพค่อนข้างมากในพื้นที่นั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นไปมาหยิบขึ้นมาเล่นมาเอาใช้ความเชื่อมาเป็นเหตุในการพูดเพื่อหาเสียงอาจจะก็ถ้ามองตามความเป็นจริงโดยการนับถือไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อแต่พูดถึงเกี่ยวกับการนับถือบุคคลหนึ่งที่เป็นบุคคลสำคัญในพื้นที่นั้นในจังหวัดนั้นหรือว่าระดับประเทศด้วยก็ตามเนี่ยเพราะว่าเคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อนเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยการกระทำแบบนี้มันดูเป็นการกระทำที่ไม่ค่อยเคารพเป็นการเอาชื่อของบุคคลที่เสียชีวิตไปแล้วผู้วายชนเนี่ยเอามาพูดเล่นหัวกันจนเกิดการตลบโบกฮาตัวลูกเองก็ขำมาเขาไปด้วยซึ่งอาจารย์ก็มองว่าถ้ามุมของผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ควรกระทำแบบนี้เพราะฉะนั้นตัวคุณอนุทินเองก็ต้องมีวุฒิภาวะในการพูดได้มากกว่านี้ไม่ใช่พูดเอาตลบโปกฮาเพียงอย่างเดียวจนลืมไปว่ามันเป็นคนที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีคนมากให้ความเคารพอาจารย์อาจจะไม่ได้พูดในมุมของว่าคนจีนมีความเชื่อความศรัทธาว่าเขาจะไม่เอามาเล่นกันแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงประเพณีวัฒนธรรมอะไรเอาโดยพื้นฐานของสังคมเราจะไม่เอาผู้หลักผู้ใหญ่ที่คนโดยหมู่มากเนี่ยมีความนับถือมาพูดเล่นหัวกันเหมือนอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะไม่หยิบครูบาอาจารย์มาพูดเล่นตลกแล้วเล่นตลกแบบในพฤติกรรมที่มันแบบดูเล่นหัวกันโดยไม่มีความเคารพโดยความเป็นจริงโดยในกลุ่มของคนปฏิบัติธรรมมันก็ไม่ทำกันที่จะเอาครูบาอาจารย์มาเล่นในวงมาเล่นสนทนากันคุยกันเล่นหัวเราะนี้มันเป็นความไม่เคารพเหมือนเราพ่อแม่เราอะมานั่งพูดเล่นให้มันเกิดการตลกโปกฮาโดยที่ขาดความเคารพอย่างเงี้ยอันนี้โดยทั่วไปโดยครอบครัวโดยทั่วไปเราก็จะไม่ทำกันแล้วยิ่งถ้าเราเห็นว่ามีคนมาพูดถึงพ่อแม่เราในทางที่เขาเสียชีวิตไปแล้วอะแล้วมาพูดในมุมเนี้ยว่าจะเชิญวิญญาณมาอะไรมาแล้วก็มาเหมือนแบบมานั่งบัญชาการว่าได้หรือไม่ได้ยังไงมันโดยความเป็นครอบครัวเนาะโดยความเป็นลูกเราก็จะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะพูดแล้วก็ไม่ควรจะขำขันออกมาเพราะว่าเสียชีวิตไปแล้วคือถ้ายังมีชีวิตอยู่พูดเล่นกันเนี่ยยังพอเข้าใจได้เพราะว่าเขายังมีชีวิตอยู่เขาก็อาจจะพูดได้ว่าเป็นตลกไม่เป็นไรหรอกแต่นี่เสียชีวิตไปแล้วแต่กลับเอามาเล่นเหมือนกับแบบตลกปกฮากันไปปกติแล้วคนก็ฮากันอะไรกันซึ่งอาจารย์มองว่าอันนี้มันค่อนขาดวุฒิภาวะไปนิดนึงแต่บางคนอาจจะมองว่านี่ก็ลูกเขาก็ยังโอเคนี่ก็ไม่เห็นเป็นไรมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นึกออกไหมมันไม่ใช่เรื่องใหญ่มันก็เป็นเรื่องแบบโอเคก็เป็นวิธีเทคนิคในการขึ้นไปบนปราศัยบนเวทีลูกตามลูกเขาเรียกลูกตามไม่ทันใช่เหรอก็เห็นเขาสนุกหัวเราะก็หัวเราะไปด้วยนายว่าที่กล้าพลอยก็นายกพูดแล้วก็พวกรัฐมนตรีจะไม่ปรบมือได้ไงคุณดูดิพอหัวหน้าพูดก็ลูกน้องก็ตามเขาเรียกขุนพลอยพยัคฆ์คือผมอยากรู้ว่าสังคมหรือว่าคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับแค่นั้นเองผมก็เป็นคนไทยเชื้อสายจีนคนไทยเชื้อสายจีนก็จะถึงจีนแล้วก็อาจจะมีความคอนเซอร์เวทีฟอยู่ในตัวด้วยใช่คือความเป็นคอนเซอร์เวทีฟและเป็นริเบอรัลในเวลาเดียวกันใช่คือความเป็นจริงจะไปอยู่ในมุมของที่ว่าลูกเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรคนอื่นจะไปซีเรียสทำไมมันไม่ได้เพราะอย่างที่ลืมว่าคือคุณบรรหารเนี่ยเปรียบเหมือน
คนที่มีคุณูปการต่อจังหวัดเนาะคนที่มีคุณูปการต่อประเทศที่ทำประโยชน์ก็ต้องยอมรับว่าท่านก็ทำประโยชน์เยอะอะไรเงี้ยเท่านั้นมันจะเป็นแค่มุมในครอบครัวมันไม่ใช่ แต่การหาเสียงมันเป็นมหาภาคมันเป็นการเอาคนคนหนึ่งมาพูดเพื่อให้ตัวเองได้ใจประชาชนเอาคนคนหนึ่งมาพูดเพื่อให้ตัวเองได้มีโอกาสในการเข้าไปนั่งในสภาเพราะนั้นมันไม่ใช่เพียงลูกคนเดียวแล้วมันเป็นภาพรวมของมหาภาคของคนทั้งจังหวัดและของคนทั้งประเทศที่จะตัดสินใจเลือกคนคนหนึ่งที่มีวุฒิภาวะเข้าไปนั่งในสภาเพราะนั้นตัวเนี้ยมันต้องแสดงถึงความเคารพของคนถ้าไม่ต้องไปพูดมุมครอบครัวก็ได้พูดมุมมองของความเคารพต่อคนในสังคม ต่อคนในจังหวัดก็ยังมีคนเคารพอยู่มากเหมือนกันวันนี้ก็ต้องคิดพิจารณาด้วยคือการพูดถึงคุณบรรหารน่ะนะคือพูดถึงคนที่ตายแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าห้ามไม่ให้พูดนะคือคุณพูดได้พูดในมุมไหนล่ะในมุมสรรเสริญใช่ไหมเยินยอเทิดทูนบูชาอันนี้ไม่มีความผิดเลยแต่นี่คุณเอาวิญญาณคุณบรรหารมาเป็นผีถ้วยแก้วมันมายากลคุณไอ้ผีถ้วยแก้วเนี่ยมันเรื่องของมายากลเวลาเขาจับไปอันนี้ก็บอกเอาคุณบรรหารมาใส่ในผีถ้วยจับวิญญาณคุณบรรหารมาอยู่ในถ้วยผีถ้วยแก้วแล้วไอ้ผีถ้วยแก้วเคลื่อนสระไอ้ดอเด็กไม้โทอะไรไอ้อย่างนี้มันตลกก็ยังไม่เล่นเลยคุณอันนี้เขายังไม่รู้กาลเทศะใช่ไหมแล้วไม่รู้แล้วที่ผมที่สูงที่ต่ำแล้วที่ผมรู้สึกผมเข้าใจว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นคอนเซอร์เวทีฟนะอนุรักษ์นิยมใช่ไหมฮะก็เขาจะเป็นอนุรักษ์นิยมปกติเขาประโยชน์นิยมอันนี้แหละกับประโยชน์นิยมผมบอกแล้วไงเพราะว่าพรรคเขาเนี่ยอะไรที่ได้ประโยชน์เขาก็ทำไงเขาเรียกว่าประโยชน์นิยมแต่ว่าตอนนี้เขากำลังมาสวมเป็นหัวอนุรักษ์นิยมคอนเซอร์เวทีฟมาแหละแต่ว่าถ้าคอนเซอร์เวทีฟจริงๆแบบนี้เขาไม่เป็นแบบนี้โอเคใช่ไหมแล้วผมขอไปประเด็นหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมจบแล้วเรื่องนี้จบแล้วเรื่องนี้ใช่ไหมเรื่องนี้จบแล้วหลบแล้วโอเคเอาสรุปแล้วไปที่สงขลากันหน่อยครับคุณผู้ชมครับคู่เอกระหว่างหมอสุพัฒน์จากพรรคประชาชนกับคุณจุรีนุ่มแก้วนะของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะมันเกิดจากเวทีปราศัยในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาที่หมอสุพัฒน์ประกาศตัวว่าเป็นคนหาดใหญ่แท้ๆแล้วมีการพูดพาดพิงทำนองว่าพี่น้องจะเอาคนระโนดมาเป็นสสเหรอเราเอาคนหาดใหญ่เท่านั้นคนระโนดนี่ก็ไปอยู่ที่ระโนดไปฟังเสียงหมอสุพัฒน์หน่อยครับผมหักกาเงินคนหาดใหญ่แท้ๆคนเกิดที่นี่ตอนเด็กๆที่นี่ยังเป็นสนามเด็กเล่นผมวิ่งเล่นที่นี่จบธิดาแสงทองยวครบทุกโรงเรียนแล้วพี่น้องจะเอาคนละโนดมาเป็นสสเราเหรอเราเอาคนหาดใหญ่เท่านั้นคนละโนดให้ไปอยู่ละโนดงานนี้นะฮะคุณจุรีซึ่งเป็นคนระโนดนะของขึ้นเลยฮะฟังเสียงกันครับว่าอย่าไปเลือกมันจูเลียนมันไม่ได้เกิดหาดใหญ่มันเกิดโหนดตึงฉันอยากอีบอกพันนีว่าเตบ้านมาต่อให้ฉันเกิดโหนดแต่ฉันก็ช่วยพี่น้องชาวหาดใหญ่ไม่แพ้คนที่เกิดหาดใหญ่คุณผู้ชมครับน้องเวฟทีมงานของเรานะครับไปหาสัมภาษณ์ของคุณจุรีก่อนการเลือกตั้งนะครับซึ่งพูดในวันที่เปิดตัวที่เป็นผู้สมัครสสสงขลานะครับของพรรคชาติพัฒนากล้าเมื่อวันที่ 17 ธันวาคมปี 65 ที่เคยให้เหตุผลว่าทำไมถึงไม่ลงสมัครที่อำเภอระโนดเพราะว่าเขาคนพื้นที่ตรงนั้นไงเขาเกิดระโนดใช่ไหมเขต 4 นะผมจำไม่ผิดเขต 4 แล้วทำไมถึงไม่สมัครในพื้นที่ของตัวเองฟังครับทำไมเธอไม่ลงเขต 4ทำไมไม่ลงเขต 2อันนี้ถามจริงๆใช่ไหมเนี่ยอันนี้ก็เป็นคำถามมากว่าทำไมเอาบ้านเราเกิดที่ระโนดทำไมถึงไม่ลงเขต 4คือโดยถ้าเราคิดคือการที่เราจะบุกเบิกการเมืองใหม่อะนะก็ต้องเริ่มมาจากกลุ่มคนเมืองก่อนนะผมคิดว่าถึงว่าถ้าไปทำใหม่โดยที่เราไม่ซื้อเสียงเลยเนี่ยไปทำในพื้นที่ที่มันค่อนข้างยากทุกคนไม่ได้จับโทรศัพท์บ้านห่างหลังพื้นที่4 อำเภอ
เป็นคนที่ว่ายังไม่ได้รู้จักโซเชียลมากการเมืองใหม่ที่เราอยากจะทำในมิติใหม่มันก็เป็นไปได้ยากผมเลยมองว่าหาดใหญ่เป็นกลุ่มที่มีคนชั้นกลางกลุ่มคนที่สามารถที่จะเข้าใจในสิ่งที่เราส่งตรงไปเลยได้ทันทีมากกว่าเลยก็เล็งเห็นโอกาสตรงนี้คุณพี่ ประเด็นนี้คุณผู้ชมครับก็มีการบอกว่าเหมือนเป็นการบูลลี่หรือเปล่าทำไมคนละโนดทำไมมันลงพื้นที่นี้ไม่ได้หรือไงทำไมต้องไล่กลับไปเป็นการเหมือนการบูลลี่หรือเปล่าอันนี้คุณเทพไทยมองไงครับคือถ้าฟังคำชี้แจงของหมอสุพัฒน์เขาบอกเขาไม่ได้บูลลี่นะเพียงแต่ว่าเขาเนี่ยต้องการโชว์จุดแข็งว่าเขาเป็นคนหาดใหญ่คราวนี้เนี่ยหมอสุพัฒน์เนี่ยเขาพลาดเทคนิคการปราศัยนี่เขาพลาดยังไงอ่ะคือถ้าเขาพูดว่าแข็งของเขาว่าเขาคนหาดใหญ่เขาก็ทำงานได้หาดใหญ่เหมือนเขาเป็นคนลูกที่ปากใต้คำว่าลูกที่เนี่ยคือเจ้าถิ่นน่ะก็เลือกคนเจ้าถิ่นคืออย่าไปพาดพิงถึงคนเกิดระโนดอย่าไปพาดพิงอย่าไปบอกให้คนระโนดไปผลักให้เขาไปสมัครที่ระโนดอย่างเนี้ยมันจะไม่เป็นประเด็นไงใช่ไหมมันจะไม่เป็นประเด็นแต่ว่าพอพูดว่าเขาคนที่นี่ต้องเลือกคนที่นี่ไอ้คนระโนดที่มาสมัครที่นี่ให้กลับไปสมัครระโนดอย่างเงี้ยอันนี้เหมือนกับแบ่งแยกไงเพราะฉะนั้นเนี่ยโซเชียลมันก็เลยไปขยายผลไงคือต่างฝ่ายต่างก็มีกองเชียร์นะทั้งสองฝ่ายคราวนี้ฝ่ายจุลีเขาก็เชียร์เขาก็หยิบประเด็นเนี้ยขึ้นมาว่าแบ่งแยกเมื่อคุณเป็นนักประชาธิปไตยซึ่งหลายคนก็บอกนี่คือฝ่ายประชาธิปไตยแต่พอมีทัศนะแบ่งแยกแบบนี้เนี่ยคนก็เห็นว่าไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นอยู่ที่ผมคิดว่านะอยู่ที่การนำเสนอการเมืองเนี่ยเวลาจะพูดอะไรเนี่ยนะคือบางเรื่องเนี่ยถ้าหากว่าพูดแค่ครึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะไม่เป็นปัญหาแต่ว่าพอเลยเถิดไปอีกครึ่งเนี่ยมันก็เป็นปัญหาอันนี้หมอสุพัฒน์ก็เช่นเดียวกันแล้วเดี๋ยวก่อนนะคุณเทพไทยมองว่านี่คือการบูลลี่ป่ะดูเหมือนดูแคลนป่ะหรือว่าคุณเทพไทยไม่ได้มองงั้นเพราะถ้าฟังดีๆประโยคก็ไม่ผมก็ไม่ได้ใช้คำว่าบูลลี่มันไม่ถึงกับดูแคลนแต่ผมมีความรู้สึกว่าเขามีความรู้สึกเขาว่าผลักมันถึงว่าแบ่งว่าเมื่อคือคนในจังหวัดสงขลาคุณเกิดที่ไหนคุณไปอยู่ที่นั่นคุณไม่มีสิทธิ์มารับใช้คนที่นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่บูลลี่มันไม่ถึงกับบูลลี่แล้วอาจารย์เบียร์มองไงครับถ้าประเด็นนี้มองว่าเป็นบูลลี่ไหมก็ไม่อย่างที่บอกคือมันสร้างการแบ่งแยกเนาะสร้างการแตกแยกคือสุดท้ายแล้วเนี่ยการทำการเมืองเนี่ยอาจารย์ก็ยังไม่เห็นประโยชน์ของการที่จะทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีกันแต่มันจะนิยมการทำให้เกิดการแตกแยกกันเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับการเลือกเข้าไปไม่ว่าตัวเองจะพูดความเลวความชั่วของใครแค่ไหนก็ตามหรือจะพยายามใช้กลยุทธ์อะไรก็แล้วแต่เพื่อทำลายใครแค่ไหนก็ตามด้อยค่าใครแค่ไหนก็ตามสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้งพอเวลาเรามองผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้งมากจนเกินไปมันก็จะปิดบังความดีของตัวเองจนหมดคือบางทีอาจจะคือแฟนคลับเขาก็จะมองพรรคของตัวเองฝั่งของตัวเองว่าดีเขาก็จะเย่กันคือพอเวลามันเป็นอย่างนี้มันก็ทะเลาะกันอยู่ดีเพราะนั้นการกระทำแบบนี้อาจารย์ยังไม่เห็นคุณงามความดีของแต่ละบุคคลสักบุคคลเพราะสุดท้ายแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลาใครด่าเรามาเราด่าเขากลับพระองค์บอกว่าไอ้คนที่ด่ากลับก็เลวกว่าไอ้คนที่ด่าคนแรกเพราะมันจะต้องคิดคำพูดที่เจ็บปวดรวดร้าวมากกว่าไอ้คนแรกเพื่อให้มันเจ็บช้ำน้ำใจยิ่งกว่าและให้แฟนคลับของฝั่งตัวเองเนี่ยมันเฮได้มากกว่าไอ้แฟนคลับกลุ่มแรกสุดท้ายแล้วมันมีแต่การเอาความชั่วแลกความชั่วไม่มีใครเอาความดีแลกความดีสุดท้ายมันก็พากันล่มจมหมดแล้วคนที่ล่มจมที่สุดก็ไม่ใช่คนที่เข้าไปในสภาแต่เป็นในคนที่นั่งตาดำๆที่จะต้องมารับผลประโยชน์ต้องมารับผลไม่ดีจากการที่สองคนนี้มาทำเหตุปัจจัยอะไรก็ไม่รู้ทำให้เกิดประชาชนทะเลาะเบาะแว้งกันแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเราต้องไม่ลืมว่าสุดท้ายแล้วคนที่ทะเลาะกันคือพวกเรานะมันไม่ใช่สองคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นเพราะสุดท้ายแล้วจบการเลือกตั้งไปก็ต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเองแต่ประชาชนมันยังมีแรงในการผลักดันในการทะเลาะกันไม่จบเลยนะเพราะมันมีฝักมีฝ่ายของแต่ละคนเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วประชาชนต้องตั้งสติก่อนว่าจริงๆประเด็นมันมีอยู่แค่นิดเดียวเองเรื่องแค่ว่ามึงไม่ใช่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่แต่สุดท้ายมันเป็นคนไทยเหมือนกันใหญ่เพราะฉะนั้นเราอย่าเอาประเด็นเพียงประเด็นเล็กน้อยแบบนี้มาทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเข้ากันไม่ได้เลยเปรียบน้ำมันกับน้ำเลยแยกกันคนละชั้นเลยกูกับมึงเข้ากันไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วขอให้คนไทยเรามีสติก่อนตอนนี้ว่าบางอย่างเราไม่ต้องเอามาเป็นประเด็นก็ไม่ต้องเอามาเป็นประเด็นก็ได้แต่มีคนหนึ่งที่เขาไม่โจมตีใครเลยนะอาจารย์เบียร์อยากรู้ไหมใครเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแต่ผมขอให้พี่เทพไทยวิเคราะห์ตรงนี้นิดหนึ่งเอาแผนที่
ของเขต 2 ขึ้นมาดูหน่อยสงขลาเขต 2 เพราะว่าตรงเนี้ยมันสำคัญอันนี้ต่อเนื่องกับคุณจุรีกับหมอสุพัฒน์นะครับคือตอนเนี้ยตัวเต็งอ่ะ3 ท่านก็คือมาจาก3 พรรคก็มีพรรคประชาชนนะฮะพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็พรรคภูมิใจไทยนี่ฮะเบอร์ 1ก็คือคุณจุรีจากพรรคประชาธิปัตย์เบอร์ 3ก็คือคุณศาตราก็คือพรรคภูมิใจไทยและเบอร์ 5ก็คือคุณหมอสุพัฒน์จากพรรคประชาชนนะครับนั่นหมายความว่าตอนเนี้ยเบอร์ 1 เบอร์ 5เขากำลังขับเคี่ยวกันอยู่ปังก็ไม่รู้นะมันจะเกิดอะไรขึ้นว่าจะเทไปทางไหนยังไงแต่คุณเทพไทยมองว่าสุดท้ายคนที่ได้ประโยชน์จะเป็นพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่าก็2 พรรคก็ตีกันไปเดี๋ยวผมรอผมนิ่งๆตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวอาจจะตีกันจนเบื่อแล้วก็คะแนนก็เทมาที่ผมหรือเปล่ามีโอกาสตลาด2 ส่วนนี้นะก็คือเอาอย่างนี้กว่าพูดตลาดกระแสตลาดกระแสเนี่ยมันเป็นตลาดของจุลีกับหมอสุพัฒน์ซึ่งตลาดเดียวกันตลาดกระสุนเนี่ยมันเป็นตลาดของศาสตราเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้2 ฝ่ายเนี้ยตอนนี้กระแสมันแรงมันคือหมายความว่ากระแสในหาดใหญ่เนี่ยมันแรงแล้วก็ถ้ามาถูกแบ่งในเป็น2 ส่วนในเรื่องกระแสนะมันก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่มีตัวแบ่งเนี่ยมันก็จะได้เปรียบนะมันจะได้เปรียบแล้วยิ่งในฝ่ายกระแสตอนนี้ถ้าดูโพลนะก็สูสีกันมากนะดูผลโพลที่ผ่านมาเนี่ยมันก็สูสีกันมากเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้เนี่ยผมดูว่าไอ้ที่ฟาดกันไปฟาดกันมาเนี่ยกองเชียร์แหละก็เหมือนอาจารย์เบียร์ว่ากองเชียร์เนี่ยมันมาพลาดพอหมอสุพัฒน์ไล่จุลีไปอยู่ด้านโน้นไอกองเชียร์จุลีก็ถามว่าแล้วหมอสุพัฒน์เมื่อก่อนเนี่ยอยู่จะนะแล้วก็ไปอยู่จะนะอยู่ตั้งนานไม่ยอมออกจากโรงพยาบาลจะนะด้วยซ้ำไปเวลาเขาย้ายไปสบายย้อยก็ยังมีปัญหาอยู่อะไรเงี้ยแล้วบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าหมอสุพัฒน์เนี่ยเป็นคนหาดใหญ่เพิ่งรู้ตอนที่แกมาสมัครนี่แหละโดยทั่วไปนะมันก็ฟาดกันไปฟาดกันมานี่แหละเรื่องของเรื่องก็นี่แหละเทคนิคการปราศัยแล้วคนยุคนี้พอปราศัยปั๊บแล้วยุคนี้มันเป็นยุคโซเชียลพอคนเอาการปราศัยเนี่ยมาตัดเป็นคลิปแล้วมาขยายผลแล้วกองเชียร์แต่ละฝ่ายเยอะมันก็เลยทำให้เป็นประเด็นขึ้นมาก็ต้องมีสติอย่างที่อาจารย์เบียร์พูดมาเสมอถูกต้องไหมต้องเอาธรรมะเข้าขยมอย่างนี้คุณเทพไทยทำไมถ้าอย่างเงี้ยครั้งเนี้ยแมตช์เนี้ยใครได้เปรียบเสียเปรียบที่เรื่องของคุณหมอสุพัฒน์บอกว่าให้ไปที่ละโนดแล้วก็คุณจุลีออกมาตอบโต้ใครได้เปรียบเสียเปรียบในแมตช์เนี้ยในแมตช์ตอนนี้ในแมตช์นี้นะผมคิดว่าคือกองเชียร์ต่างฝ่ายต่างเขาคิดว่าของตัวเองดีนะแต่สำหรับผมไม่เกี่ยวกับกองเชียร์นะผมคิดว่างานนี้เนี่ยจุลีจะได้เปรียบเพราะหมอสุพัฒน์เนี่ยเปิดประเด็นก่อนบางคนก็บอกจุลีเปิดประเด็นก่อนแต่ว่าที่มันเป็นสื่อเป็นไวรัลเนี่ยมันมาจากหมอสุพัฒน์เปิดประเด็นก่อนแล้วฝ่ายจุลีก็ตอบโต้ใช่ไหมแล้วตอบโต้กองเชียร์ก็ขยายผลกันทั้ง2 ฝ่ายแต่ว่าพอชั่งน้ำหนักแล้วดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าฝ่ายจุลีจะได้เปรียบคุณผู้ชมวันนี้วันที่5ใช่ไหมครับ5 โมงกว่าแล้วนะอาจารย์เบียร์เพราะฉะนั้นเหลือพรุ่งนี้กับวันเสาร์วันอาทิตย์นี้เลือกตั้งแล้วนะโค้งสุดท้ายสุดละมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมค้างที่พี่อาจารย์เบียร์ก็ถามกันมันจะมีใครหรือเปล่าที่ไม่ได้ไปสาดโคนไม่ได้ไปว่าใครไม่ได้ไปต่อว่าใครแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาพูดถึงนโยบายมันมีอยู่คนหนึ่งฮะคุณผู้ชมครับจากพรรคเพื่อไทยฮะยังไม่เปิดอาจารย์เชนจากพรรคเพื่อไทยแต่ยังไม่เปิดไงผมขออนุญาตขายของก่อนทำมากินก่อน โอเคขออนุญาตตัวผมเองก็ไม่ค่อยไหวของดีฮะอาจารย์เบียร์ครับผมขออนุญาตครับอันนี้ฮะคุณผู้ชมครับขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินนะฮะที่อยู่เคียงข้างถูกไปเถียงต่อกันที่ขออนุญาตครับอันนี้คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับจากอ้อยอันโอสถนะครับแต่วันนี้ผมขอแนะนำครับยาแก้ร้อนในยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยครับจากอ้อยอันโอสถครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับ
อ้วยอันโอสถครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะฮะอ้วยอันโอสถนะครับต่อกันที่ Seagull Electric นะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับคุณผู้ชมขอแนะนำครับปั่นเร็วแรงระดับมือโปรครับพร้อมชนทุกเมนูปั่นนะครับเครื่องปั่นอเนกประสงค์ Power Pro 2 ลิตรครับปั่นได้ละเอียดทั่วถึงรอบทิศทางระบายความร้อนได้ดีนะครับแกร่งทนมอเตอร์ทองแดงแท้ 100% ปลอดภัยมั่นใจด้วยระบบ Safety Lock Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานขอบคุณมากๆครับ Seagull Electric นะครับแล้ว Seagull Electric นะฮะอันนี้คือเครื่องปั่นใหญ่ใช่ไหมแต่เขามีนี่ฮะเป็นเครื่องปั่นบดสับขนาดพกพานี่อันนี้เป็นแบบไวเลสนะครับชาร์จไฟนะครับเข้ามามีระบบเซฟตี้ด้วยนะฮะถ้าไม่ได้กดลงเนี่ยมันไม่สามารถที่จะปั่นได้นะฮะผมไม่แน่ใจว่าอาจารย์เบียร์จะให้ใครไปทำกับข้าวบ้างวะฮะเหมาะกับพี่เทพไทยเพราะชอบปั่นนะฮะมันเล็กไปว่ะปกติปั่นจะใหญ่กว่านี้ชอบปั่นใหญ่ๆแล้วจะปั่นใหญ่ชอบปั่นใหญ่แล้วฮะขอบคุณครับ Seagull Electric นะครับต่อกันที่ยาท่าตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลครับอันนี้คือยาท่าตุน้ำขาวครับราคาเพียง49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายครับจาก HK Pharmaceutical นะครับนี่คือยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบนะครับฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ขอบคุณมากๆครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่เข้าถึงง่ายครับจาก HK Pharmaceuticalนี่นะฮะมอบให้ทั้ง2ท่านนะครับท่านละ2ขวดนะครับอันนี้คือมาตรฐานสากลเพียง49 บาทเท่านั้นฮะอาจารย์เบียร์ของดีนะครับแล้วก็ต่อด้วยผงปรุงรสนะครับคุณผู้ชมสนับสนุนโดยผงปรุงรสรสหนึ่งครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจนะครับต้องรสหนึ่งNo. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นตรุษจีนนี้นะฮะพิเศษ1 แถม 1ครับและยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับขอบคุณมากๆเลยนะครับรสหนึ่งครับขอบคุณครับพี่เทพไทยครับรสหนึ่งครับขอบคุณครับพี่เทพไทยครับอาจารย์เบียร์ครับขอบคุณครับอาจารย์เบียร์ครับรสหนึ่งครับของดีครับต่อกันที่เติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์กาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวนะครับในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมนะครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟครับมอบให้ทั้ง2ท่านครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับและนี่ครับ Bentech Chai Screen นะครับเป็นจอเสริมสุดล้ำที่ทำงานพร้อมกันได้ถึง4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับน้ำหนักเบาด้วยนะฮะพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับขอบคุณมากๆครับอันนี้อันสุดท้ายแล้วใช่ไหมพี่น้องอาจารย์เบียร์ครับเสื้อขาวๆชุดขาวๆแบบนี้ ต้องซักด้วยผงซักฟอกของดีครับอันนี้ฮะขออนุญาตนะครับวางตรงนี้เลยนะครับอาจารย์เบียร์ไม่ต้องซักมั้ง ก็ให้คนให้เขาคนซักให้คนซักให้แต่เอาของนี้ไปซักแล้วพี่ซักเองเปล่าผมส่วนใหญ่ซักเองแล้วแต่ว่าซักอะไร นั่นไงซักฟอกรัฐบาลเอาล่ะ บริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในแบรนด์ร้านค้าชั้นนำมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus แบรนด์แชมป์ของ CJ Express นะครับแบรนด์ Clean D ของ Big C และก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชาย Apps ดีไซน์สวยห้องน้ำหอมนะครับสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent Thai Detergent นะครับขอบคุณมากๆนะครับ คุณทินรวยเลยสปอนเยอะจริงๆสาธุขอบคุณมากครับเอาละฮะคุณผู้ชมเราไปดูกันนะฮะว่าบุคคลท่านนี้ขึ้นเวทีดีเบตหรือเปล่าไม่ขึ้นเหมือนกันเขาไม่ขึ้นเนาะใครจะไม่ขึ้นระยะหลังๆเขาไม่ขึ้นอ๋อเหรอใช่เขาหาเสียงเขาลงตามพื้นที่แล้วเขาเป็นคนที่ไม่โจมตีใครเลยอะดร.เชนอะฟังครับ
พี่น้องครับเกิดมาไม่เคยโดนหอมแก้มเยอะขนาดนี้มาก่อนครับแก้มแดงไปเลยครับตอนนี้เสื้อก็แดงแก้มก็แดงปานินปลาทับทิมทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้องสิ่งแรกที่ต้องทำคือการเพิ่มความต้องการนี่นะครับก็ถือว่ายังเป็นช่วงหาเสียงลงพื้นที่มีรอยลิปสติกแดงบนแก้มก็โอเคอยู่ก็ยังดีกว่า แต่ถ้าไม่ใช่แต่ นี่ว่าน้ำหมากผมสมัยผมเนี่ยผมน้ำหมากเต็มเลยใส่เสื้อขาวแบบอาจารย์เบียร์นี่ไม่ได้เลยซักลำบากด้วยก็ผงซักฟอกก็ไม่มีต้องซื้อเองไม่ได้แจกแบบนี้น้ำหมากเผลอน้ำหมากโอ้คุณเดี๋ยวก่อนที่จะไปถามอาจารย์เบียร์นะนี่ไงอาจารย์เบียร์มีคนหนึ่งแล้วที่ก็ขึ้นเวทีก็ไม่ได้โจมตีใครอะไรยังไงมาแบบเงียบๆแต่ในมุมของการเมืองต้องถามพี่เทพไทยที่พี่เทพไทยครับเพื่อไทยเข้ามาเงียบๆอีสานเขาแบบเขาค่อยๆไต่ขึ้นมาเรื่อยๆใช่หรือไม่นี่คือข้อมูลพี่มีไหมคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเขารู้ไงเวลาขึ้นดีเบตเขาขึ้นดีเบต2 ครั้ง3 ครั้งเองแล้วก็เหมือนกับว่าเขาไม่พูดไม่รู้เรื่องไงพอถามเรื่องความมั่นคงแกก็ตอบไม่ค่อยถูกไงเรื่องโน้นเรื่องนี้แกไม่ถูกแกเป็นนักวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นเนี่ยแกก็เลยบอกว่าทางนั้นเศรษฐกิจแกก็ตอบไม่ถูกอีกก็เลยให้จุลพันธ์มาแทนไงจุลพันธ์ก็รับเป็นหนังหน้าไฟช่วงหลังๆนะแกก็เดินแจกยิ้มเหมือนนางสาวไทยอ่ะคุณดูแกจะแจกยิ้มแล้วก็พยายามหัดพูดฝึกพูดแบบคล้ายๆว่ากระแทกเสียงกระแทกอะไรเนี่ยแล้วคุณก็ดูเวลาปราศัยเนี่ยนะปกตินักการเมืองปราศัยไม่มีสคริปต์ไม่มีโฉนดอ่านนี่แกถือโฉนดเนี่ยคุณดูดิแกถือโฉนดอ่านนี่กับประเด็นเนี่ยถือโฉนด2 คนแคนดิเดตนายกที่ถือโฉนดแบบนี้นะคืออาจารย์เชงอนุทินเนี่ยคุณดูเวลาแกพูดแกก้มดูนี่แล้วแกพูดแล้วก้มดูอย่างนี้แกก้มดูบนโพเดียมตลอดไอ้ประเภทยืนใช้ไม้ตัวเดียวไม่มีโพเดียมเนี่ยนะมือเปล่าๆด้นกันสดๆเนี่ยไม่มีนักการเมืองมันต้องด้นกันสดๆปากใช้ปฏิภาณไหวพริบใช้วาทศิลป์ใช่ไหมอันนี้ก็เรียกฝึกหัดอันนี้เข้าใจนะเพราะพรรคเพื่อไทยพรรคคุณทักษิณเนี่ยเขาไม่ได้สนใจอะไรเนี่ยเขาไม่เอามืออาชีพไม่เอาคนที่มีประสบการณ์อะไรใครก็ได้อย่างตอนเห็นไหมตอนคุณยิ่งลักษณ์มา49 วันก็มาเป็นเอาพออุ้งอิงเนี่ยมาเห็นไหมเป็นเอาอันนี้ก็เชนมาอีกนี่ดีนะไม่เอาโอ๊กมานะเที่ยวหน้าไทยเนี่ยบอกโอ๊กจะได้สนุกบันเทิงไปเลยโอ๊กเนี่ยไหนก็ไหนจะได้บันเทิงมาหน่อยเรามันจะได้สบายไปเอางี้ ฮะ ใครจะได้จัดตั้งรัฐบาลใครจะจัดตั้งรัฐบาลผมมีสูตรเดียวคุณไปถามนักวิชาการบางคน5-6 สูตรอันนี้เขาเรียกว่าหวานทั่วไปดักหมดทุกช่องยังไงก็ถูกใช่ไหมล่ะแต่ของประเทศไทยสูตรเดียวฟันธงเต็งไปเลยรับเต็มถ้าถูกก็เต็มไม่กักเนี่ยรับครึ่งหนึ่งใช่ไหมถ้าถูกเต็งเนี่ยรับเต็มกินก็กินเต็มถูกก็ถูกเต็มรัฐบาลเป็นใครน้ำเงินและแดงเขียวน้ำเงินแดงเขียวใช่ก็คือหน้าเดิมก็เดิมอยู่แล้วไงมันล็อกสเปคคุณคราวนี้เอาอย่างนี้เดียวนะจะมีข้อแม้ก็คือว่าถ้าเขียวกับฟ้านะครับซึ่งอันนี้เป็นตัวแปรถ้าหากว่าเท่ากันนะครับตัวเลขมันมาเท่ากันไล่เรียกกันเนี่ยนะผมเชื่อว่าคุณอนุทินเอาเขียวเพราะคุณอนุทินเคยพูดตอนที่เขาปฏิเสธไม่จับกับพรรคกล้าทำแล้วก็คุณธรรมนัสก็ไปโอดครวญกับคุณอนุทินว่าไม่มีใครเอาผมอะไรเงี้ยและคุณอนุทินก็บอกไม่เป็นไรเราก็มาอยู่ด้วยกันเลยมีวลีคำว่าเลือกหนูได้นัดเลือกนัดได้หนูไงใช่ไหมแต่ถ้าคุณอนุทินเอา3 พรรคนี้นะภาพลักษณ์ของรัฐบาลก็จะไม่ดีเพราะเบื้องหลังของแต่ละพรรคพรรคน้ำเงินมีภาพครูใหญ่อยู่พรรคแดงมีภาพนายใหญ่พรรคเขียวก็ผู้กองก็อยู่แล้วเพราะฉะนั้นภาพลักษณ์แบบนี้ทำให้ต้นทุนมันต่ำแล้วยิ่งปล่อยให้ประชาธิปัตย์กับส้มไปเป็นฝ่ายค้านรัฐบาลก็จะอยู่อายุไม่ยาวเพราะส้มก็ในการค้านแม้ว่าเขาเป็นมือใหม่แต่การหาข้อมูลเขาก็เชี่ยวชาญประชาธิปัตย์เก่ามากยิ่งอภิสิทธิ์นำทีมการค้านเนี่ยนะผมว่ารัฐบาลก็อาจจะอยู่ไม่ยาวเว้นแต่ประชาธิปัตย์อาจจะเสียงมากกว่าหน่อยอนุทินเลยดึงเอาประชาธิปัตย์มาเพื่อทำให้ภาพลักษณ์มันดีขึ้นแล้วก็ลอยแพธรรมนัสให้ไปอยู่ฝ่ายค้านคราวนี้ธรรมนัสกับส้มเนี่ยนะไปอยู่ฝ่ายค้านก็เหมือนน้ำมันกับน้ำเข้ากันไม่ได้ก็ยิ่งสบายทำให้พรรคฝ่ายค้านก็ไม่ค่อยได้ไม่แข็งแรงไม่แข็งแรงไงคราวนี้อยู่ตรงนี้แต่ว่าผมฟันธงไปก่อนเลยว่าอย่างไงแล้วสุดท้ายก็คือ
น้ำเงิน น้ำเงินแดงเขียว เดี๋ยวผมจะถามเรื่องของเขต 2 เขต 2อะไร ที่สงขลา ว่าใคร 3 จะ คน ได้ ว่าจะฟันธงเอาฟันธงไปเลยนะ จริง ๆ มีทั้งหมด10ผู้สมัครนะ แต่ว่าเต็ง 3 ก็คือมีคุณจุลีใช่ไหมมีคุณสาตรากับมีหมอสุพัฒน์เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอให้ เดี๋ยว ขอฟังทำ ขอ จาก เวลาหน่อยเดี๋ยวผมจะนั่งทางในถูก อะ ไอ้ผมได้นั่งทางในอ่ะ คุณนั่งทางในก่อน ก็มากับอาจารย์เบียร์มันต้องเอาไสยศาสตร์ ให้ ไว้นู่นแล้ว ให้คุณนั่งทางในก่อน สมาธิแล้ว เดี๋ยวผมจะได้ถามอาจารย์เบียร์เพราะว่าหนึ่งในคำถามที่เราถามโหวตวันนี้นะคุณผู้ชมเราถามว่าคุณคิดว่าคุณธรรมของผู้สมัคร มีผลต่อการตัดสินใจเลือกของคุณหรือเปล่าความหมายคือคุณน่ะในฐานะที่เป็นประชาชนจะเป็นเลือกในอีก 2-3 วันเนี่ยที่ครูหาเลือกตั้งคุณคิดว่าคุณธรรมของผู้สมัครเนี่ยมันมีผลต่อการตัดสินใจของคุณหรือเปล่าคุณโหวตเข้ามาตอนนี้นะครับมีผลมากนะมีผลน้อยไม่มีผลแล้วก็ไม่แน่ใจโหวตกันเข้ามาเยอะๆนะครับแต่ในมุมของอาจารย์เบียร์ถ้าจะให้มองเรื่องของคุณธรรมกับการเมืองกับคนการเมืองบางทีมันเป็นสิ่งที่มันสวนทางกันในหลายๆกรณีแต่ถ้าดีที่สุดคือมันจะต้องไปในทิศทางเดียวกันนั่นคือสิ่งที่เราอยากเห็นถูกต้องไหมครับ ความเป็นจริงแล้วก็คือว่า พระพุทธเจ้าบอกชัดเจนอยู่แล้วว่าธรรมะเนี่ยมันทวนกระแสต่อโลกนี้ มันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นกระแสอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของโลกที่ขัดแย้งกับธรรมธรรมจะไม่เดินตามกระแสนั้นธรรมจะเดินทวนกระแสออกไป เพราะว่าถ้าเราเดินตามกระแสโลกสุดท้ายแล้วเราจะไหลไปตามโลก ถ้าโลกชั่วเราจะชั่วตามโลก ถ้าโลกดีเราจะดีตามโลก แต่คำถามโลกทุกวันนี้ดีหรือชั่ว โดยมากมันจะชั่วมากกว่าดี เราสังเกตดูจากการเมืองก็ได้ ดูจากประชาชนที่เวลาเจอเรื่องอะไรแล้วมันวิพากษ์วิจารณ์กันรุนแรงทะเลาะเบาะแว้งกันจนไม่สนใจด้วยซ้ำว่าเรื่องจริงไม่จริงมันด่าก่อนเลย เราก็รู้แล้วว่าสังคมโดยมากมันจะเอียงเทไปทางไหน เพราะฉะนั้นคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่าเอาธรรมะมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองความเป็นจริงธรรมะควรจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองโดยตรง เพราะอะไรมันจะช่วยไปเบรกความรู้สึกของคนนะให้เบาลง เพราะฉะนั้นสังคมตอนนี้มันขาดความเมตตาการเมืองขาดการกรุณาคือการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน การใช้ชีวิตในสังคมของเราทั้งการเมืองทั้งสังคมเนี่ยมันขาดการมุทิตาคือขาดการยินดีต่อกันมันมีแต่การทำลายกันมันมีแต่การสาดชั่วใส่กันมันไม่มีการยินดีกันเลย แล้วมันขาดการวางอุเบกขาพอเวลามันเลือกได้กูก็ไม่เอากูไม่ยอมรับสุดท้ายแต่ประชาชนทั้งประเทศยอมรับแต่กลับกลายเป็นว่ากูไม่เอากูไม่ยอมรับมันเลยการขาดคุณธรรม4ข้อที่เรียกว่าพรหมวิหาร4เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งในครั้งนี้สิ่งที่อาจารย์อยากจะฝากก็คือพรหมวิหาร4ของคนในสังคมเมตตาต่อกันบ้างต่อให้เราไม่เมตตาต่อการเมืองแต่เราควรจะเมตตาต่อพี่น้องประชาชนร่วมกันนะเพราะเราเป็นควรจะเป็นหนึ่งอันเดียวกันนะเราไม่เห็นด้วยกันในนโยบายเราไม่ลงกันได้ในการชอบไม่ชอบในแต่ละพรรคแต่สุดท้ายเราจะตกที่นั่งลำบากเดียวกันเมื่อมีรัฐบาลชุดหนึ่งขึ้นมาเราจะต้องใช้รัฐบาลชุดนี้ชุดเดียวกันจะชอบไม่ชอบเราก็ต้องใช้รัฐบาลชุดนี้ดังนั้นเราควรจะมีความเมตตาอนุเคราะห์สงเคราะห์ต่อกันหน่อยมีความสงสารเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่าไปนั่งทะเลาะเบาะแว้งกันมันเสียเวลา2คือเราต้องมีการกรุณาถึงเวลาเราได้มาแล้วหรือจะยังไม่ได้เราต้องช่วยเหลือกันไม่ใช่ว่ามึงไม่ใช่พวกกูเวลามึงล้มกูเหยียบซ้ำกูกระทืบซ้ำเลยมันไม่ควรเป็นแบบนั้นเราควรจะกรุณาเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันสิ3คือมุทิตาเวลาเขาทำดีมันเป็นประโยชน์ควรยินดีกับเขาส่งเสริมเขาให้ดีโอเคเลยทำแบบนี้นโยบายนี้ดีอันนี้ทำว่าดีเลยพวกเราที่แม้จะไม่เห็นด้วยกับพรรคนี้แต่สิ่งที่เขาทำมันดีควรจะยินดีกับเขาแต่อะไรชั่วตำหนิติติงเขาบอกเขาให้เขาแก้ตามธรรมเพราะฉะนั้นเราควรจะยินดีในสิ่งที่ควรยินดีควรจะติติงในสิ่งที่ควรติติงสุดท้ายเลยคือการวางอุเบกขาสุดท้ายมันทำอะไรไม่ได้เราควรต้องวางใจตัวเราไม่งั้นเราจะไปกวีกวาดเราจะไปตีอกชกตัวไปทะเลาะเบาแวะคนอื่นสุดท้ายแล้วคนที่ทุกข์มันเป็นเราอาจารย์เห็นคนที่ทะเลาะกันในครอบครัวเพราะลงกันไม่ได้ในการเมืองแต่ความเป็นจริงมันเป็นครอบครัวกันแท้ๆจนถึงขั้นบางคนแยกครอบครัวก็มีบางคนไม่คุยกันเบอร์หน้ากันเลยก็มีเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเราควรจะคุยกันการเมืองแบบสร้างสรรค์โดยเฉพาะเรื่องของประชาชนนักการเมืองไม่สร้างสรรค์เรื่องของนักการเมืองแต่ประชาชนควรจะต้องสร้างสรรค์แลกเปลี่ยนความเห็นกันไม่เขาเรียกว่าไม่เห็นด้วยกันแต่ควรไม่ขัดแย้งกันเข้ากันได้ดีหนูน้ำลงกับน้ำหน่อยมีความรักสอดรับกันไม่ขัดแย้งกันบ้างเพราะฉะนั้นพอเวลาขัดแย้งกันเสร็จกลับมาใช้ชีวิตตามปกติเราต้องมีความสมัครสมานสามัคคีกันเพราะสุดท้ายแล้วเราเลือกหนึ่งคนเข้าไปบริหารประเทศแล้วมันกระทบกับทุกๆคนอาจารย์เบียร์พูดประโยคนี้นิดเดียวนะฮะก่อนที่จะกลับไปที่พี่เทพไทยนะครับก็คือบอกว่าธรรมะควรเข้าไปอยู่ในการเมืองธรรมะคำสอนของ
ของพระพุทธเจ้าหรือว่าพระเพราะบางกรณี ไม่ ผมเห็นว่าพระเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองด้วยนะ พระไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง อาจารย์หมายถึงคุณธรรม โอเค คือเนื้อหาแห่งธรรมควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง เพราะฉะนั้นพระกับธรรมเนี่ยมันเป็นอันเดียวกันไหมมันแยกออกจากกันได้ พระเนี่ยมีหน้าที่ในการสั่งสอนธรรมะดังนั้นการเอาคืออย่างที่อาจารย์เคยถามนักการเมืองที่มีดีเบตเวทีหนึ่งของคุณเมย์อาจารย์ก็ตั้งคำถามว่าแล้วเราจะเริ่มต้นในการปูพื้นฐานคุณธรรมจริยธรรมให้กับคนในสังคมอย่างไรเพราะว่าคนในสังคมมันคือคนที่จะเดินขึ้นไปสู่เป็นนักการเมืองไงเพราะฉะนั้นการปูพื้นฐานของคุณธรรมที่จะให้มีนักการเมืองที่ดีเป็นน้ำดีมันต้องปูมาตั้งแต่แรกก่อนที่เขาเนี่ยจะเข้าไปในการเมืองเพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดถ้าเป็นคนดีมันมีความดีโดยพื้นฐานเนี่ยมันเข้าไปเจอความชั่วมันอาจจะยังยับยั้งชั่งใจบ้างอย่างน้อยที่สุดก็ในช่วงแรกแต่เดี๋ยวท้ายมันก็โดนลากไปแต่อย่างน้อยขอให้มันมีในช่วงแรกทีนี้ถ้ามันมีมากขึ้นไอ้ความดีตัวเนี้ยมันก็จะไปแย้งไอ้ความชั่วสุดท้ายมันจะเริ่มเจ้ากันและสุดท้ายถ้าความดีมันมีมากขึ้นสุดท้ายความดีจะมากกว่าความชั่วสุดท้ายความชั่วจะโดนดันออกไปเองอาจจะไม่คาดหวังถึงขนาดนั้นหรอกที่มันจะดีแต่อย่างน้อยขอให้เริ่มต้นในการปูพื้นฐานวันนี้อย่างน้อยให้มันเริ่มต้นครับพี่เทพไทย สาธุ สำนักเทพไทยไข่กระดก ซึมซับหลักธรรมของอาจารย์เบียร์มากอาจารย์เบียร์สอนว่า การวิจารณ์การวิเคราะห์การเมืองเนี่ยที่คุณจะถามให้ผมฟันธงเขต 2เนี่ยเอาภาพขึ้นมาก่อนแป๊บนึงได้ฟังคำสำนักศาสนาของหลักคำพระของพระพุทธเจ้าของอาจารย์เบียร์เนี่ยยังไงผมก็จะยึดหลักมัชฌิมาปฏิปทามัชฌิมาปฏิปทาจะเดินสายกลางผมจะไม่ฟันธงแล้วและผมก็จะเอามัชฌิมาปฏิปทาเดินสายกลาง และก็สู่วิชาโนภวังโหติโอ้นี่ผมหลักธรรมะนี่ซึมซับมากนี่ถ้าหากว่าคุณได้นั่งออกรายการนี้จนถึงเที่ยงคืนเนี่ยผมบวชเลยนะเดี๋ยวก่อนคำพูดแต่ละคำที่เขาพูดนี่พูดถูกไหมถูกดิไม่ถูกได้ไงถูกดิสู่วิชาโนภวังโหติผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญใช่ไหมอาจารย์เห็นไหมผมนี่ประตูนี่ถ้าหากว่าเรียนทางพระเนี่ยปริญญา9เลยนะเชื่อเป็นมหาท่านเจ้าคุณได้นะคุณแล้วสรุปจะฟันธงไหมฟันธงมัชฌิมาปฏิปทาคำสอนของเอาอย่างนี้ไอ้3 คนนี้นะที่คุณให้ผมฟันธงนะผมว่าสูสีมากเลยพลิกชนะได้ไม่ทิ้งไม่ขาดเลยฟันธงยากมาก3 คนนี้นะ รับรองได้ไม่ใช่ว่าศาสตราจะไม่มีโอกาสนะศาสตราก็มีโอกาสคุณเทพไทยทำไมอย่ามาอย่างนี้กับผมทำไมคุณอย่ามาอย่างนี้ไงคุณเป็นเจ้าสำนักเทพไทยไข่กระดกคุณจะมาแบบว่าไม่ฟันธงไม่ได้คุณต้องเลือกมา1 คนฟันธงมาหน่อยผิดถูกไม่รู้ไม่เป็นไรไม่ว่ากันแต่อยากรู้จากประสบการณ์ของคุณผมว่านะถ้าดูกระแสอะไรทุกอย่างนะผมนั่งจับยามสามตาอะไรทั้งหมดนะชักน้ำหนักดูโน่นนี่นั่นนะดูลมเหนือลมใต้ดูทิศบนทิศล่างดูท่านเจ้าดูครูหมอโนราดูอะไรสารพัดแล้วนะโอเคผมว่าจูดีได้เปรียบโอเครอดูคุณผู้ชมปากกาในมือของท่านวันที่8 กุมภาพันธ์นี้วันอาทิตย์นี้นะครับเรามาช่วยกันกำหนดอนาคตของประเทศร่วมกันเพราะเราทุกคนประชาชนคือเจ้าของประเทศร่วมกันจากข้อมูลต่างๆนานานะครับก็เอามาประมวลอยู่ในความคิดของท่านและก็เลือกด้วยการกลั่นกรองแบบมีสตินะครับวันนี้เมื่อวานนี้เดี๋ยวก่อนหน้านี้บอกว่าผมเป็นส้มพอเพื่อไทยมาก็บอกว่าผมเป็นแดงเมื่อวานนี้ผมเป็นน้ำเงินคุณเป็นทุกสีอ่ะท่านรองนายกมาไงท่านเอกนิติมาก็บอกเป็นน้ำเงินวันนี้บอกว่าทำไมผมโจมตีน้ำเงินหนักจังเลยเล่นแต่พรรคภูมิใจไทยผมทำตัวไม่ได้ไม่ถูกไม่ใช่ไม่ถูกครับผมก็ทำตัวอย่างนี้แหละฮะเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนผมสรุปได้ไหมโจมตีไปเรื่อยๆหมายถึงว่าก็มีประเด็นก็คุยไปเรื่อยๆทุกวันผมสรุปได้ไหมสรุปว่าอะไรคุณเป็นจิ้งจกเปลี่ยนสีได้ตลอด เราเป็นสื่อครับแต่ที่แน่ๆสิ่งที่ผมไม่อยากเห็นเลยแต่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับเราเคยถูกขนานนามว่าเราจะเป็นเสือตัวที่5ของเอเชียแต่ทุกวันนี้ Financial Times มาพาดหัวข่าวบอกว่า how Thailand became the sick man of Asia ประเทศไทยเป็นคนป่วยของเอเชียแล้วนะฮะตอนนี้ใช่ไหมมันไม่เป็นสิ่งที่ไม่น่าภูมิใจและถ้าไปอ่านเนื้อในเดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปหาอ่านดูข้างในจากเสือตัวที่5จะเป็นเราเป็นคนป่วยของเอเชียแล้วนะครับและสุดท้ายก็เป็นเสือ11 ตัว
ยาแก้ไอน้ำดำ ไม่ เอา ยา ใช่ ดอง คนละอัน เหล้า โอเค แหมคุณอยากแก้เลย เอาล่ะคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่โหวตเข้ามาดูโหวตกันหน่อยนะครับ นี่ฮะคุณคิดว่าคุณธรรมของผู้สมัครมีผลต่อการตัดสินใจเลือกของคุณหรือไม่มีผลมาก 84% มีผลน้อย 6% ไม่มีผลเลย 6% ไม่แน่ใจอยู่ที่ 3% จริงๆมัน3จุดกว่าอะไรพวกนี้นะฮะมันก็จะได้รวมๆกันแล้วเป็น100นะฮะคุณผู้ชม เห็นไหม ขอบคุณมากนะฮะที่โหวตเข้ามา10,000 กว่าคนเลยอะ ใช่ไหม ที่ไทย10,000 กว่าคนเลย กว่า ขอบคุณมครับ เห็นไหม ขอบคุณครับ เพราะบารมีของอาจารย์เบียร์ ใช่ แต่นิดนึงก่อนจบพอดีน้องอะไรนะน้องโซจูทำไมทำอินโฟกกตมาแล้วถ้าผมไม่เปิดเขาจะเสียใจโอเคเปิดมาเลย เปิดมา ไหนๆก็ไหนๆละอาจารย์เบียร์บอกพวกมึงก็พูดไปอีกนึงยังไงเปิดมาอินโฟกกตมามาอย่ามาแหวงใช่ไหมอะไรเนี่ยที่เขาคุยกันอะยังไงฮะเปิดมาแล้วฮะไหนบอกเตรียมมาเรื่องเนี้ยเสียหายเราเนี่ยเสียหายเรื่องความมั่นใจถ้าใครไม่เชื่อมั่นกรรมการอย่าไปเลือกตั้งเลยคุณแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งพูดในรายการกรรมการข่าวคุยนอกจอของพี่สรยุทธ์สุทัศนจินดาเมื่อวานนี้เองครับสั้นๆพี่เทพไทย ทำไมแบบนี้มัน พูดไม่ถูก มันเสี่ยงหรือเปล่าขาดเขาเรียกว่ามีปัญหาทางการสื่อสารเลยอ่ะพี่แหวงผมเนี่ยแต่ให้ความเป็นธรรมนะเพราะว่าถ้าต้องไปฟังบริบททั้งหมดนะว่าแกความหมายว่าอะไรนะแกมาขอโทษแล้วว่าแกพูดสั้นไปหน่อยคือแกมีปัญหาอย่างนี้ตั้งแต่เรื่องนู้นแล้วตั้งแต่เรื่องที่เขาซื้อกันทั้งประเทศแล้วเวลาก็ไปถามแกบอกยังไม่พบการซื้อเสียงแล้วก็พอตอนนั้นเขาก็บอกว่าผู้ว่าแบงค์ชาติบอกว่าเบิกเงินกันมา200 ล้านกับ250 ล้านแล้วแลกเป็นแบงค์ย่อยแบงค์ร้อยแบงค์500เขาก็ถามว่าเนี่ยไปซื้อเสียงหรือเปล่าเบิกเงินไปขนาดนี้แกบอกว่าถ้ามีเงินเขาเรียกตุนเงินไว้แต่ถ้ายังไม่ซื้อแสดงว่าไม่ผิดเขาบอกอะไรอันนี้เตรียมการจะซื้อแล้วไม่ผิดยังไงสุดท้ายแกบอกว่าแกสื่อสารผิดพลาดนิดหน่อยแล้วไม่มาอีกเนี่ยแกบอกว่าถ้าไม่เชื่อมั่นกรรมการก็อย่าไปเลือกตั้งคือแกมีปัญหาทางด้านการสื่อสารต้องไปอบรมกับอาจารย์เบียร์ได้ไหมอาจารย์เบียร์ปอกระหม่อมหน่อยอาจารย์เบียร์นี่จะปอกระหม่อมหน่อยดิสติแกไม่ค่อยดีแล้วต้องมีสติอาจารย์เบียร์บอกแล้วต้องอยู่ในสติแล้วก็จะได้ถูกต้องจะพูดอะไรจะได้ตรงความจริงขอบคุณนะครับภาษาบาลีว่าไงอาจารย์เบียร์จะแสดงความเห็นประเด็นนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะอาจารย์เบียร์ยังไม่ได้ฟังบริบททั้งหมดแต่อาจารย์เบียร์ก็น่าจะคืออย่างนี้ถ้าสมมติเรื่องของการสื่อสารเป็นสำคัญเนาะเพราะเวลาเราสื่อสารอะไรออกมาบางทีมันจะต้องชัดเจนหรือแม้แต่บางท่านที่สื่อสารออกมาชัดเจนแล้วเนี่ยแต่ถูกตัดบางช่วงบางตอนออกมาแล้วมันถูกบิดไปอยากให้อาจารย์เบียร์ให้สติเราหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารก็อยากให้สติทุกฝ่ายเนาะหนึ่งก็คือผู้ฟังเนี่ยเวลาฟังก็ต้องจับประเด็นให้เข้าใจอย่างพระพุทธเจ้าบอกว่าสุดสูสั่งและปะเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาเพราะฉะนั้นการฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาแก่ตนเองเพราะฉะนั้นจะฟังอะไรก็พินิจพิจารณาเรียกว่าโยนิโสมนสิการไข้ควรในสิ่งที่ฟังให้แยบคายอย่าเพิ่งรีบร้อนในการตัดสินใจว่าถูกว่าผิดให้ไข้ควรไว้ก่อนรับไว้ก่อนแล้วก็เอาไปพิจารณาอีกทีหนึ่งส่วนผู้พูดก็ต้องมีสติสัมปชัญญะในการพูดเพราะว่าสิ่งที่เราพูดอะไรไปก็แล้วแต่ถ้าเราขาดสติสัมปชัญญะขาดความใกล้ควรตามธรรมการใกล้ควรโดยบริบทของการพูดสุดท้ายคำพูดนั้นเนี่ยจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองได้เพราะฉะนั้นถ้าคำพูดอย่างที่เมื่อกี้ที่เขาพูดออกมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พูดออกมาจริงบริบทมันเป็นเจตนาของเขาอันนี้ก็ขาดวุฒิภาวะในการพูดไม่ควรแก่การพูดเพราะว่าการพูดแบบนี้เนี่ยมันเหมือนตัวเองเป็นกกต.ด้วยมันอาจจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เหมือนไปทำให้คนบอกว่าไม่จำเป็นต้องมาเลือกตั้งถ้าไม่มั่นใจไม่เชื่อถือซึ่งความเป็นจริงตัวเองต้องกลับไปแก้ไขที่ตัวเองเพราะฉะนั้นสัตบุรุษเนี่ยควรแก้ไขตัวเองไม่ควรไปแก้ไขคนอื่นไม่ใช่ไปผลักใส่ไล่ส่งให้คนอื่นเนี่ยไม่ไปเลือกตั้งแต่ควรจะกลับไปแก้ไขตัวเองว่าจะทำยังไงให้ตัวเองมีความน่าเชื่อถือเพื่อให้คนอื่นเนี่ยยอมรับนับถือตัวเองเพราะตนเองมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นก็ต้องมีสติทั้งสองฝ่ายแต่ฝ่ายที่มีหน้าที่รับผิดชอบควรมีสติที่สุดเพราะตนเองเป็นสารตั้งต้นของการสื่อสารนั้นจงมีสติสัมปชัญญะเอวังก็มีด้วยประกาศนีสาธุผมไม่รู้คนไหนอาจารย์เบียร์ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์เบียร์นะครับอนุโมทนาอนุโมทนาสาธุนะครับคุณรักษาพรรักษาคุณเทพไทยไข่ขอให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมนะโยมเจริญพรโยมทั้งหมดนี้คือถมไปเถียงขั้นลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ